เคนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เอเชีย Culture Station ครับซึ่งเราเป็นสถานีแลกเปลี่ยนของวัฒนธรรมระหว่างเซาท์อีสเอเชียแล้วก็ประจัดกิจกรรมมีทอล์กทุกครั้งที่เราสามารถเชิญแขกรับเชิญจากที่ต่างๆที่มาร่วมงานที่นี่ได้นะครับก็ในรอบนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากคุณซูเนโอโนดะครับเราเป็นสถาปนิกที่ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูอาคารแต่เขาไม่ได้ฟื้นฟูในฐานะของการรีโนเวทซ่อมแซมมันแต่ว่าเขาปรับปรุงวิธีการใช้สร้าง culture ของการใช้งานใหม่ที่เขาทำในปลูกกันแล้วเขาตอนหลังได้รับเชิญไปร่วมทำงานเกี่ยวกับที่ของทางนครโอมาก็คือเทศบาลของจังหวัดโอมานั่นแหละในการว่าช่วยกันดูแลเรื่องทัศนียภาพของเมืองปรับปรุงวิธีการใช้อาคารต่างๆใช้ย่านต่างๆประมาณนี้ครับก็เลยเชิญเขามาเล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวของการแบบว่าการคิดเรื่องเมืองการวางแผนเรื่องการจัดการของอาคารเก่าอาคารใหม่ต่างๆในเมืองนั่นแหละครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคืออาจารย์คมสันติภาพวงศ์ครับจากคณะสถาปัตยศครับอาจารย์การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเมืองเรื่องต่างๆประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้อาจารย์เป็นหนึ่งในคณะวิจัยของโครงการผลักดันเชียงใหม่ระดับโลกอยู่ครับซึ่งถ้าเราทราบกันดีอยู่ก็คือตอนนี้เราติดในอยู่เชียงใหม่เราติดในเททีมลิสก็คือเข้าสู่การระดับของการคัดในระดับถัดมาและก่อนที่จะเข้าไปสู่ไฟนอลลิสต์ทีหนึ่งครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังอัปเดตกันว่าตอนนี้โครงการไปถึงไหนยังไงแล้วก็ความคิดของเรื่องเมืองที่ตอนนี้หลักๆเราพูดถึงการรักเป็นเมืองที่ไรเนี่ยเราเป็นความบาลานซ์งานมันก็มักจะจบอยู่ที่ประมาณช่วงก่อนหน้านี้200 ปีนะก็คือช่วงที่เชียงใหม่เข้าสู่สยามนะเพราะงั้นจริงๆแล้วในช่วงระยะ200 ปีถัดมาเนี่ยเมืองเราเป็นยังไงบ้างนะซึ่ง200 ปีเนี่ยก็พอๆกันกับการเติบโตของโยโกฮาม่าด้วยครับก็เลยเหมือนระยะเวลาประวัติศาสตร์ช่วงแบบนี้เรามาแลกเปลี่ยนอะไรได้บ้างของวิธีคิดแล้วก็วิธีการทำงานของคนทำงานในเรื่องการพัฒนาเมืองกันครับผมก็เดี๋ยวก็ขอการเปิดเท่านี้นะครับขอแรงขอบคุณครับ A quick English translation for us. So just welcome to Asia Culture Station. And as we all know, today we have two guests who are going to talk about heritage city issues, restoration, and like the cultural aspects involved. So we're going to start today with Noda-san, Tsuneo Noda, who is an architect from Fukuoka? From which? Do you have a which? Japan. Okay, Japan. But was very involved in, or is currently involved with the Yokohama city sort of restoration and what would you call it? Reappropriation, maybe a project of reviving the city that has a historical heritage and is very wrapped up with history and cultural issues as well. And then we also have Ajahn Komson Teeraparbwong, okay, from the Faculty of Architecture of Chiang Mai University, and he's also a, what would you call it, committee member? He's a part of the working team. Part of the working team for the team that is pushing to have Chiang Mai included as a World Heritage recognized city, which is been in progress for some time now, and it seems it's moving along. And also, in Thai was mentioned earlier, there's a kind of interesting point of comparison here because if we look back at the historical background of both Chiang Mai and a city like Yokohama, their kind of most interesting historical moments are sort of coinciding or parallel in history. That is that they Chiang Mai becoming a sort of modern city happening in this sort of moment of the pre-Thai state as it currently exists. So maybe starting in like the 19th century, moving into the 20th, which I think is roughly along the same times as Yokohama's birth and importance, becoming this sort of important city in Japanese history. So anyway, I think that's enough for me. I'll translate in parts as we go along. So, would you like to begin? Okay. สวัสดีครับ
This side is very familiar for me too because I'm a Japanese monk, so always like to do that to the Buddha in my family temple, right? So and today まあしばらく okay, thank you. Today I will explain about as he said Yokohama situation, and also because I'm working as an urban designer in the Yokohama city government, but also I have owned my design office in other city, Fukuoka, south of Japan, and why I came here is came to my space in Fukuoka to listen my lecture, and he listened my lecture, and we drank a lot. And he, even though his honeymoon, I didn't know that. And few days later, he came to Yokohama too, and guided him, and so on. So and this time, I came here to talk about Yokohama, but this travel, not my business travel, private travel with my family. So yeah, so okay. First, I'd like to talk about my project. ก็ขออนุญาตแปลในช่วงต้นๆไปก่อนคุณโนดะซังสเนโอเป็นคนคือเป็นสถาปนิกทำงานอยู่ที่ฟุกุโอกะแต่ก็เคยร่วมงานแล้วก็ทำงานร่วมกับทางเทศบาลเมืองโยโกฮาม่าในการจัดโปรเจกต์อนุรักษ์ฟื้นฟูโยโกฮาม่าเป็นเมืองมรดกเป็นเมืองมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นซึ่งที่เขาได้มาจัดทอล์กในวันนี้ก็ค่อนข้างจะบังเอิญที่คุณคมของ ACS ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงที่เขาจัดทอล์กที่ฟุกุโอกะพอดีเราไปฟังเขาไปนั่งกินคุยกันแล้วก็ได้ไปดูงานที่เขาจัดที่โยโกฮาม่าด้วยแล้วก็บังเอิญเขาก็ได้มาเที่ยวไทยพาครอบครัวมาเที่ยวท่องเที่ยวปกติเชียงใหม่ก็เลยในก็มาแล้วจับมาจัดทอล์กขึ้นมาซะหน่อยประมาณนั้นครับค่ะโอเค So as he said, it's difficult to introduce my where I came here. Roots. I born in Kyoto. Do you know Kyoto city? Yeah, very heritage city. And my house, I'm in a temple, is next to the Kyoto prefecture. And I went to the Tokyo when I was student, and go to the Fukuoka and establish my design piece. And now I'm working in Yokohama, so it's difficult to where I come from, ก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันที่จะบอกว่าเป็นคนที่ไหนเพราะว่าอย่างที่เขาอธิบายไปเมื่อกี้ครับก็บ้านเกิดก็มีที่เกียวโตซึ่งเขาก็แทรกดีเทลนิดนึงบ้านเขาจริงๆบ้านเขาบอกว่าบ้านเขาเป็นเรียกว่าอะไรวะเป็นพระคือทางพ่อแม่ครอบครัวเขาก็ทำงานเป็นเหมือนกับว่าเป็นเจ้าที่เฝ้าวัดในญี่ปุ่นตามนิกายพุทธแบบวิธีพุทธแบบญี่ปุ่นแบบมหายานคือเขาก็พระที่นู่นก็สามารถมีครอบครัวมีลูกมีอะไรได้ปกติก็กิจการบ้านเขาคือวัดครับ ประมาณนั้นแล้วก็อย่างที่เห็นครับก็ทำงานหลายที่โยโกฮาม่าก็ทำฟุกุโอกะก็ทำแล้วก็แต่ละที่นั้นก็จะเป็นเมืองที่มีความเป็น heritage พอสมควรอย่างเกียวโตที่ทุกคนก็รู้จักกันเป็นเมืองเก่าแก่อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นโตเกียวก็เช่นกันโยโกฮาม่าฟุกุโอกะก็ใช่ And I'd like to explain about my private project shortly. Especially, my project is creating the platform for kind of creator or artist, designer. So the kind of platform project. And also, already I did 3 projects, and I will show the 2 projects shortly. ก็เขาจะได้นำโปรเจกต์ส่วนตัวที่เขาได้ทำมาแล้วก็อนาคตกำลังจะขึ้นมาด้วย
one is already finished, but one is renovate old apartment house to the other function project. Before like this, and I planned the project for kind of fashion designer, artist, or and food or relaxation. So such a lot of about 20 party join of my project for 3 years. ก็โปรเจกต์นี้เป็นการฟื้นฟูแล้วก็หาreappropriate จัดฟังก์ชันใหม่ให้กับสถานที่สถานอาคารเก่าที่เห็นก็ดั้งเดิมเป็นแฟลตเป็นคล้ายๆเป็นเคหะเป็นบ้านเอื้ออาทรประมาณของญี่ปุ่นที่มีอายุ50 กว่าปีก็ reuse ให้เกิดเป็นแหล่งสำหรับการจัดเป็นคาเฟ่ร้านอาหารเป็นดีไซน์สเปซสำหรับแบรนด์เล็กย่อยระดับพื้นบ้านอะไรเงี้ย Like a tailor or a designer or cafe or bar or something like that. And also they renovate their own space by themselves. So a lot of various rooms appearing. That is key one of my project. Before is kind of that. เป็นภาพแบบสภาพเดิมครับ Yeah, around 10 years, the owner didn't do anything. I mean, left like kind of this situation. มันก็เป็นสภาพแบบทิ้งล้างประมาณ10 กว่าปีที่ไม่มีคนอยู่ก็ทิ้งไว้สภาพแบบที่นะครับ And wrapped inside and thrown away, and they renovate by themselves. Like this. And also we join the kind of areas event, like we plan this kind of traditional event for the old town area, because the building was in old area of Fukuoka. So kind of revitalize area project. ก็เนื่องจากอาคารนี้มันอยู่ในย่านที่เป็นย่านเก่าแก่ย่านหนึ่งของเมืองฟุกุโอกะก็เลยพยายามที่จะจัดกิจกรรมต่างๆที่ทางวัฒนธรรมจะเป็นงานเล็กน้อยอย่างช่วงฤดูร้อนหรืออย่างที่เห็นบางทีก็จะเป็นงานเขาเรียกว่าอะไรนะทุโกะเหมือนกับเป็นการละครพูดเหมือนถ้าเป็นคนเมืองก็งานซออะไรประมาณนี้ Like a rooftop party. Right side is theater, left side is music. แล้วก็มีงานดนตรีงานละครเวทีเชิงแบบ performance นะครับ And becomes one manga. Japan. แล้วก็ได้ลงในการ์ตูนของญี่ปุ่นด้วยนะครับ And second project is still going on from 2008 to the 2023, 15 years project. โปรเจกต์นี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับระหว่างเริ่ม10 ปีที่แล้ว 2008 Yeah, we use the former residence space to the first floor is here is ground floor. I think ground floor cafe, first floor gallery, and the other floor is used by the office, studio, atelier, and part of the green room is for residency space for kind of artists. ตึกนี้ก็ดั้งเดิมก็เป็นที่พักอาศัยเป็นคล้ายๆเป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกันและอย่างที่เห็นในภาพก็จัดยูสใหม่ฟังก์ชันใหม่ก็คือใช้ชั้นล่างเป็นคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็มีแกลเลอรี่ข้างบนก็ส่วนใหญ่ก็ใช้พื้นที่ข้างบนในส่วนบนก็เป็นที่ทำงานจัดสำหรับออฟฟิศไซส์เล็กขนาดเล็กมันเป็นเชิงดีไซน์สตูดิโออย่างนี้นะครับแล้วก็มีพื้นที่สำหรับพักอาศัยนิดหน่อยสีเขียว This
right, this old building was changed. This around 50 years old. อาคารนี้ก็มีอายุประมาณ50 ปี Very old style. So we changed. This is the before and the after. Here to this building, and the artist draws a corridor, and we changed like this space to cafe. พื้นที่ที่เคยเป็นที่จอดรถ And we asked the local designer to join this project, and they give us kind of product. That product was made for the model, test model. So such a product designer has a lot of such a test model in their house, because that is not it's difficult to sell. So we ask them to gather this here and show, and people can also order this. แล้วก็ได้ตกแต่งจากเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สิ่งต่างๆที่เห็นในภาพนี้ที่มันเป็นการจัดพื้นที่ที่ใช้เป็นคาเฟ่นะครับด้วยคือเขาขอความร่วมมือจากดีไซเนอร์คนท้องถิ่นฟุกุโอกะซึ่งดีไซเนอร์ระหว่างที่เขาทำงานก็ต้องมีผลิตภัณฑ์บางอย่างที่มันออกมาเป็นตัวอย่างที่อาจจะมีตำหนิหรือไม่สามารถที่เอาไปขายหรืออะไรกับมันได้เขาก็เลยขอแบบว่าเหมือนเชิงบริจาคแบบว่าเราขอเพื่อที่จะเอามาตกแต่งแล้วก็จัดสเปซนี้ขึ้นมาให้มันดูมีดีไซน์แล้วก็จะได้โปรโมทงานของนักออกแบบไปด้วย So customer can order the one coffee, one chair, one ride, something like that. ลูกค้าก็ได้ดูสินค้าของดีไซเนอร์ต่างๆระหว่างสั่งกาแฟชิมขนมไปก็สั่งเก้าอี้โต๊ะโซฟาอะไรได้ด้วย And also we ask we run that kind of this cafe for 1 year, and with running this cafe, we are searching the good chef of bar. So after that, one of my friends started to the Italian bar here. ก็รันเป็นร้านคาเฟ่เชิงร้านกาแฟไปก่อนระยะประมาณ1 ปีจนกว่าเขาหาเชฟได้ก็เปลี่ยนคอนเซ็ปต์พื้นที่ให้เกิดเป็นร้านอาหารเชิงบาร์อาหารในอิตาลี And also the customer can order this chair and desk. ที่มีคอนเซ็ปต์เดิมที่ของตกแต่งร้านสามารถสั่งซื้อได้ด้วย And also in our building there's a lot of artwork by the local artists, like this. And also the change the room to the gallery, like from this to this. การจัดพื้นที่แกลเลอรี่แสดง And showing เทศกาล design, show, fashion, โชว์ผลิตภัณฑ์โชว์เสื้อผ้าแฟชั่น live, music live, มีการจัดคอนเสิร์ตเล็กน้อย theater, rakugo. And also the member change their own room to like this by themselves. From this to this, from this to this. And also this room is a residential artist in residence room. และยังมีพื้นที่สำหรับศิลปินที่จะมาอยู่ประจำเป็น Artist in Residence. This. And the artist residents in this project, and also they left some artwork. This. He draws the UFO parking on the rooftop. You can check the Google map also. Google Earth. You can see it. เป็นศิลปินที่ได้มาจัด Residency ที่นี่ก็ได้ทิ้ง
ร่องรอยไว้บ้างอย่างที่เป็นงานเขาแต่ว่ายังให้เกิดเป็นสัญลักษณ์เนาะอย่างเช่นมีการเขียนบนดาดฟ้าให้เป็นที่จอดสำหรับ UFO อะไรอย่างเงี้ย I don't experience so much today, but there's a lot of event in the whole years. ก็มีการจัดงานตลอดปีนะทุกช่วง This is a music event with using all building to as a stage. มีการจัดงานดนตรีที่ใช้ทุกพื้นที่ของอาคารให้เป็นพื้นที่สำหรับการเล่นดนตรีก็มี So people can walk around in the building inside and visit each room. So that means visit each program, each musician. มีการจัดห้องแต่ละห้องก็จะมีศิลปินนักดนตรีที่จะเล่นในห้องต่างๆแล้วก็ผู้ชมก็สามารถเข้ามาแล้วก็เดินไประหว่างแต่ละห้องก็ฟังไปดูไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทั้งตึกครับ Also, we use this building as a school for a few days in the summer. So gathering the students from all over Japan. University students or? Not only university students, we just gathering the 20th years generation. แล้วก็ระหว่างช่วงซัมเมอร์ของญี่ปุ่นช่วงฤดูร้อนครับก็จะมีการจัดเป็นซัมเมอร์สคูลขึ้นมาโดยมีหลักสูตรที่เกี่ยวกับพวกดีไซน์การออกแบบสถาปัตย์ค่อนข้างโอเพนทั้งนักศึกษาทั้งวัยทำงานแล้วนะครับ Long. Now I'm starting to explain about Yokohama from now. Okay, so do you know where Yokohama is? รู้จักเมืองโยโกฮาม่ากันนะครับ Have you been there? 2 days. Really? Wow. I think almost people, I mean the people who is living in outside of Japan, Yokohama is part of Tokyo. I think they think so. No? How about that? ก็สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่นหรือคนที่ได้แค่ไปท่องเที่ยวอาจจะเข้าใจว่าโยโกฮาม่าเป็นส่วนหนึ่งของโตเกียวนะครับ But that is incorrect. You know, Yokohama is one of the Japanese city and the biggest city in Japan because Tokyo is how can I say there is a lot of kind of city, you know, so looks big, but there is a lot of part of Tokyo, you know. Tokyo is one prefecture, not city, but the biggest city is Yokohama in Japan, 3.5 million population. เมืองโยโกฮาม่าจริงๆก็เป็นเมืองของเป็นตัวเมืองของเขาเองโดยมีประชากรประมาณ 3.5 ล้านกว่าคนแล้วก็ทางที่มันแม้มันจะใกล้ชิดกับเมืองโตเกียวก็มีเอกลักษณ์ก็มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างก็เป็นของตัวเมืองของโยโกฮาม่าเองก็มี But this situation is very important for the Yokohama because very near to Tokyo. That means a lot of things was influenced from Tokyo. Not only economy but also the population, culture, everything. ก็รับอิทธิพลเยอะจากเมืองโตเกียวพอสมควรเนื่องจากใกล้กับทั้งในแง่เศรษฐกิจวัฒนธรรมจำนวนคนที่อยู่ในบริเวณนอกเมืองโตเกียวรวมถึงโยโกฮาม่าก็ส่งผลกระทบทั้งแง่ดีแง่ร้ายทุกด้านชีวิตของเมืองโยโกฮาม่า History of Yokohama is not so long. Only just 150 years ago, Yokohama appeared in history. แต่ที่จริงเมืองโยโกฮาม่ามีประวัติ
ที่ค่อนข้างจะสั้นนะครับเพิ่งจะก่อตั้งมาเป็นเมืองตั้งแต่เมื่อสัก150 ปีที่แล้ว Only just 150 years ago, Yokohama was that, you know. อย่างที่เห็นในภาพนะครับมันคือสภาพเมืองโยโกฮาม่าเมื่อนั้นนะครับ Yoko means long wide. Hama means beach. So long wide beach village. So your name is Yokohama. ก็ดั้งเดิมเมืองชื่อโยโกฮาม่าคำว่าโยโกแปลว่ายาวด้านข้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ฮามาก็เป็นชายหาดซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่มีชายหาดยาวแค่นี้แหละครับ So 150 years ago, certainly, you know, until the Japan closed to the other foreign countries, you know, like only just open in one few ports, you know, in Yokohama, like Nagasaki or something, and you know, American ship appeared in the sea, and that is we call the black ship, Kurofune black ship. So you know, Edo that this time was Edo era. Edo's government have to think about how to open the Japan, you know. ครับก็ถ้าเราจะดูบริบทของยุคนั้นครับ150 ปีที่แล้วญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่เพิ่งเปิดคือหลายร้อยปีก่อนหน้านั้นมีการปิดประเทศไว้ไม่รับทั้งผู้เผยแพร่ศาสนาทั้งพ่อค้าแม่ค้าคนทำการค้าขายทางเรือแล้วก็คือปิดประเทศไม่ให้คนต่างชาติเข้ามาเลยแทบจะเด็ดขาดมีเพียงแค่ไม่กี่จุดในประเทศที่เขาอนุญาตให้คนต่างประเทศมาอยู่อาศัยอยู่แล้วก็พอถึงยุคนี้ซึ่งเป็นยุคเอโดะถือก็ประมาณในช่วงประมาณศตวรรษที่19ช่วงกลางๆอะไรเงี้ยฮะเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นจะเปิดประเทศโดยมีการบังคับทั้งอ้อมจากสหรัฐด้วยนะครับในภาษาญี่ปุ่นก็จะมียุคคุโรฟุเนะที่แปลว่าเรือดำก็จะเป็นกองกำลังของฐานเรืออเมริกานั่นนะครับมาทางเรือแล้วก็จอดอยู่หน้าท่าเรือเลยแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นการบังคับให้เปิดการค้าเสรีแล้วก็รับทูตรับอิทธิพลจากนอกบ้างญี่ปุ่นก็เลยจำเป็นที่ต้องพิจารณาแล้วก็ในที่สุดตัดสินใจว่าโอเคเปิดกันแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงแรกๆเลยแล้วก็เป็นช่วงที่รัฐบาลต้องตัดสินว่าเราจะทำยังไงในจุดนี้บริหารยังไงแล้วก็ควรจะเปิดจุดไหนบ้างก็เป็น and so that's why they decided to open Yokohama แล้วก็มีการตัดสินที่จะเปิดโยโกฮาม่าเป็นท่าเรือหนึ่งในน้อยที่หลักๆที่จะเป็นจุดentry จุดทางเข้าสำหรับต่างชาติในยุคนั้นครับ So you know, this distance is very important for you know Edo government. You know, they didn't want such a foreigner enter directly to the Edo area. So they decided to open at here Yokohama as port. ก็รัฐบาลในยุคเอโดะนั้นซึ่งเอโดะก็จะตั้งอยู่ใจกลางเมืองโตเกียวที่จะห่างจากเมืองโยโกฮาม่าเพียงแค่ 20-30 กิโลเองแต่คือในยุคนั้นเขาเห็นว่าแบบการที่จะตั้งท่าเรือใหญ่ที่ต่างชาติสามารถที่จะเข้าออกได้ห่างออกจากที่เป็นจุดศูนย์กลางของอำนาจเขาอะเป็นสิ่งที่ดีให้อยู่ห่างไปเพื่อที่จะป้องกันตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ย So as I said, you know, this distance is very important for Yokohama every time, you know, from this opening port. So 1945 opens port at Yokohama, and 1965 Edo
Edo government invest a lot of money to develop the port city. อย่างที่เห็นในภาพนะครับประมาณปีเนี่ยเดือน1665รัฐบาลโนโดก็ลงทุนกับการพัฒนาพื้นที่เรื่อยๆสร้างให้เกิดเป็นท่าเรือระดับใหญ่แล้วก็ความเติบโตของเมืองก็ตามนั้น And after a big fire accident, burned a lot of area, so they redeveloped this area. From here to there is for foreigner. From here to there is domestic people. แล้วก็ยังมีการแบ่งเขตไว้ให้คนญี่ปุ่นกับต่างชาติเป็นการจัดโซนนิ่งว่าใครสามารถที่จะพักอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับก็เกิดจากหลังจากที่มันมีไฟไหม้ครั้งยิ่งใหญ่ของโยโกฮาม่าที่เขาก็จัดโซนนิ่งใหม่ถึงโอกาสที่จะจัดเขตใหม่ And please remember this shape of this port. After we will show the project new one. Please show remember this. ผมก็ชี้ไว้ให้สังเกตจุดนี้ครับที่เป็นจริงๆที่ออกมาเป็นท่าเรือนะครับเพราะว่ามันก็จะมีร่องรอยไปถึงปัจจุบันครับ And developing the port, and especially for building the big ships, and also the big trading. ก็โตไปเรื่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ And in 1923, a big earthquake hit deeply to the Yokohama, and almost the whole area was burned. ก็ปี 1923 เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่คันโต earthquake ซึ่งก็ไปแทบจะทั้งเมืองครับ Yeah, so the big fire and this earthquake, and also after that World War II, so Yokohama faced always such a big kind of difficulties, but also always redevelop and redesign. So the Yokohama, it always urban design is important. So Yokohama City is one of best city who is focused on the urban design in Japan. ก็เนื่องจากเป็นเมืองที่ผ่านวิกฤตแบบนี้มาหลายรอบแล้วก็มีความตั้งใจในการออกแบบให้เกิดฟังก์ชันและก็ในการใช้สอยพื้นที่ของตัวเมืองโยโกฮาม่านั่นเองถือว่าเป็นเมืองอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นที่รับการออกแบบแล้วก็รับการวางแผนผังเมืองอย่างตั้งใจเพื่อที่จะเกิดให้เป็นดีไซน์ซิตี้ Redevelop, but big I forget, war. Yes. World War. Yeah. แล้วก็รับความเสียหายเยอะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ด้วยนะครับ And also after World War, even though the finished, but a lot of American army occupied. Even now, there's a lot of area that is occupied by army now, and so like 2 or 3 years, every 2 or 3 years, part of such an area come back to the Yokohama city government. So always now, even now, we have to think about such world wars, the problems, and also certainly a lot of large area came back to the Yokohama. So we have to think about how to use and how to design. So แล้วก็เมืองโยโกฮาม่าก็จะเนื่องจากหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เสร็จแล้วทหารอเมริกาสหรัฐครับได้ยึดพื้นที่ของเมืองโยโกฮาม่าหลายที่พอสมควรที่เห็นในแผนที่นะครับสีแดงเป็นส่วนใหญ่ครับก็ยึดไปใช้เป็นท่าเรือของทหารเรือใช้เป็นที่พักของทหารใช้เป็นคือใช้ซอยสำหรับทหารอเมริกาซึ่ง this black area is still now was occupied
is occupied by army. อย่าง US army. อย่างสีเข้มๆที่เห็นนี้ก็ปัจจุบันก็ยังเป็นพื้นที่ของทางอเมริกันอยู่นะครับสีแดงแล้วก็เคยเป็นแล้วก็คืนให้กับรัฐบาลญี่ปุ่นไปแล้ว ซึ่งในการคืนพื้นที่ให้กับทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็จะเกิดจะเรียกว่าอะไรดีว่าเป็นโอกาสในหลายครั้งในหลายปีที่ผ่านมาเพราะว่าอยู่ดีก็มีพื้นที่เปิดให้พัฒนาหรือวางแผนหรือจะทำอะไรกับมันก็ได้ก็ทำให้คอนเทกซ์ของเมืองโยโกฮาม่าค่อนข้างจะแตกต่างจากเมืองอื่นเยอะพอสมควรครับ Yeah. So this situation was also the big, how can I say, opportunity for the city government. If they import the thinking of the urban design, it will be difficult to redevelop the city because a lot of cities was occupied, and this situation was very different from the Tokyo. Because Tokyo, there is not so many kind of this area. Soon America give back to the Tokyo's area to the Japanese government, but Yokohama was not. So that is a very different situation from Tokyo's one. เปรียบเทียบระหว่างกรุงโตเกียวครับก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะเลยจุดนี้เพราะว่าเมืองหลวงโตเกียวแม้ว่ามีการบริหารแผนหรือมีการปกครองประเทศด้วยระบบของทางอเมริกันมาพักหนึ่งเขาไม่ได้ยึดพื้นที่เพื่อที่จะไปใช้ในการดำเนินการงานต่างๆของเขาซึ่งโตเกียวก็ได้ใช้พื้นที่ค่อนข้างเสรีในการใช้ซอยแบ่งผลประโยชน์ในวางแผนเมืองอะไรต่างๆแต่โยโกฮาม่านี้อย่างที่เห็นเลขข้างบนนะครับก็หลายเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดก็เป็นของทหารอเมริกาในหลังจากปี1945จนกระทั่งปัจจุบันยังมีบางพื้นที่ที่ยังเป็นของอเมริกาอยู่นะก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของความเป็นเมือง And also next impact is very rapid economic growth during the 1960s in Japan. This situation is also very, one of the example that is influenced from the Tokyo. Tokyo's economic growth was very rapidly. So a lot of people wants to live in Yokohama. I mean that they like to work in Tokyo, only just for residence in Yokohama. So a lot of people came from Tokyo to Yokohama rapidly. Like for example, city government had to build the one primary school for 2 weeks. แล้วก็ในช่วงหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2ก็พื้นที่ของเมืองโยโกฮาม่าเนื่องจากมันใกล้สู่เมืองโตเกียวครับรับความนิยมค่อนข้างสูงเพื่อที่เป็นเนื่องจากเป็นพื้นที่ชานเมืองก็เหมือนกับกรุงเทพก็จะอยู่ปทุมอยู่สมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือพื้นที่ถูกมีคมนาคมมีรถไฟมีรถเมล์มีอะไรที่มันทำให้มันสะดวกในการที่จะแบบไปทำงานในเมืองแล้วก็กลับไปที่พักซึ่งทำให้มันเติบโตเร็วมากแล้วทำให้ทางเทศบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องอะไรต่างๆคมนาคมอะไรในด้านต่างๆของเมืองโยโกฮาม่าเองต้องวิ่งตามความเติบโตนี้ที่เร็วพอสมควรอย่างยกตัวอย่างว่ามันในยุคนั้นในยุคประมาณ60ถึง80เนี่ยมันจะต้องมีการสร้างโรงเรียนระดับประถมภายในอาทิตย์2 อาทิตย์เพราะเด็กรอที่จะเข้าโรงเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็โตเร็วพอสมควร So one kind of charisma city mayor appeared in 1965 around that. Name is Asukata. He planned the 6 major projects. He named this project. Each project was not new, but he packed the 6 different projects as one big, political concept, So like
developing the big, symbolic bridge, Bay Bridge, and also the renovation of the city center, and also at the same time, new town for the such a residents who wants to live in Yokohama, and also the like this industrial new area, because there is a lot of industrial factory and harbor near to the center city, but such a such a function is not so good for the center of city. So they would like to move from here to here, and so they had to develop new area for industrial, and also the railway network and also highway network. So this each project was already concerned before the mayor, but he decided to pack this 6 project, and also Yokohama city government didn't have not so big budget. It was difficult to do by only government. So almost this project was collaborate with private sector. ก็พูดถึงในยุคนั้นยุคช่วงเติบโตเร็วของเมืองโยโกฮาม่านั่นเองในยุคประมาณ 60 มันมีการจัดโปรเจกต์อย่างที่เห็นในพื้นที่ตรงนี้นะครับใหญ่ๆประมาณ 5-6 โปรเจกต์ใหญ่แล้วก็มีการแบบนายกเทศมนตรีของโยโกฮาม่าในยุคนั้นก็รวบรวมโปรเจกต์ทั้งหลายนี่แล้วก็เหมือนในด้านประชาสัมพันธ์อย่างนี้ก็ขายเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งไม่กับโปรเจกต์ใหญ่ในการพัฒนาพื้นที่ของเมืองโยโกฮาม่าให้เกิดเป็นเมืองมีความน่าอยู่แล้วก็ตอบสนองความต้องการของคนที่อาศัยอยู่อย่างเช่นมีการย้ายพวกที่มันเป็นอุตสาหกรรมโรงงานอะไรนี่ใหญ่ๆออกจากใจกลางเมืองโยโกฮาม่ารีโลเคทไปอยู่ที่ชานเมืองเพื่อที่จะส่งเสริมความน่าอยู่ของใจกลางเมืองอะไรนี้พัฒนาเส้นทางรถไฟต่างๆถนนแล้วก็มีการรีโนเวทฟื้นฟูแล้วก็ทำใจกลางเมืองมีการสร้างสะพานใหญ่ Bay Bridge ซึ่งโปรเจกต์ต่างๆใหญ่ๆนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ในยุค 60 ทั้งนั้นนะครับ And what this project was like is relayed for a long time. I mean, usually if the mayor changed, maybe policy changed too, right? But like this 6 major project was relayed to the next mayor for a long time. That is very important thing, I think. ก็หลังจากที่มีการระบุโปรเจกต์ต่างๆนี้ขึ้นมามันได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องหลังจากนายกเทศมนตรีคนนี้ลงไปหมดวาระแห่งเข้าไปในการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาคนใหม่ๆอีกหลายสมัยเลยหลังจากนั้นเขาก็ดำเนินการโปรเจกต์นี้ไปอย่างต่อเนื่องนะครับมันทำให้เกิดเป็นรูปธรรมจริงนะ So like this railway construction is still going on now. และปัจจุบันก็ยังมียังการที่จะต่อสายรถไฟนี้ออกไปก็ดำเนินการก็ยังอยู่ระหว่างพัฒนาก่อสร้างอะไรอยู่ And one symbolic 6 major project is this Minato Mirai project in the center of city. Have you been there? Because this photo is very famous as Yokohama's photo, and like this skyline is one of the major urban design of Yokohama, and also as I said, here was a lot of factory for developing the big ships. City government negotiated with the company to move to the other side. I said here, and change to like this area, and also we control the color of city. This old one, heritage one, red warehouse is red. So we'd like to show this good color
So backside is white. So ask this building owners, please build the white building. ก็พูดถึงในการออกแบบเมืองครับที่เกิดขึ้นทำให้เกิดภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองโยโกฮาม่าเกิดให้เป็นสกายไลน์นะครับอย่างที่เห็นมีโปรเจกต์ใหญ่สร้างเมืองที่ชื่อว่ามินาโตมิไรก็เป็นย่านท่าเรือที่มันติดกับทะเลตรงนี้นะครับแล้วก็มีการคำนึงถึงหลายด้านอย่างเช่นที่เห็นเป็นเส้นตรงนี้ครับว่าสกายไลน์มันควรจะมีโค้งมีลายมีลักษณะไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็ยังมีการยังคำนึงถึงการคุมโทนสีของตึกด้วยอย่างเช่นตรงนี้ที่ด้านหน้ามันเป็นตึกอิฐแดงอดีตเคยเป็นโรงงานหรือเป็นโรงอะไรสักอย่างนั่นแหละคือเทศบาลก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญที่สามารถเกิดเป็นแลนด์มาร์คของเมืองได้เพราะฉะนั้นเราควรจะคุมโทนสีที่จะเกิดในตึกต่างๆที่อยู่แบ็กกราวด์ของตึกนี้เพื่อทำให้จุดนี้มันเด่นมากขึ้นก็เขาก็จะคิดค่อนข้างจะรอบคอบในหลายด้าน And also why the skyline shape is where always sea view is important, and the sea view was a common how can I say common asset of city. So this is like when we are photoshoot, taller is backside and like this, so everyone can see so backside is taller and and so every building can see the sea. แล้วก็ยังมีการคำนึงถึงความสำคัญของทิวทัศน์จากมุมต่างๆทั่วเมืองอย่างที่เห็นในภาพนี้ก็ตึกที่สูงๆน้อยก็จะอยู่ในหลังๆเพื่อที่จะอย่าบังวิวข้างหน้าที่จะได้มองเห็นทะเลหรือชายทะเลอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะเกิดความสวยงามในโครงสร้างของเมือง And also Minato Mirai project, the role is connecting with the old area to new area. Here is a main area. There was occupied by American army. So during occupying, other area was developed, and this is the industrial area. So revitalizing this area, city government wants to invest a lot of money for this and connect with each other. เทศบาลก็ต้องวางแผนด้วยการนึกถึงพื้นที่ต่างๆที่มีความแตกต่างเยอะพอสมควรอย่างเช่นด้านขวาเนี่ยเคยถูกทหารอเมริกายึดแล้วก็ใช้เป็นที่พักที่จัดสำนักงานใช้เป็นพื้นที่ของเขาในการบริหารในยุคที่เขายังอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็คุ้มครองท่าเรือใหญ่ของโยโกฮาม่านั่นเองแล้วก็เอเรียพื้นที่ที่ระหว่างโยโกฮาม่าสเตชันสถานีรถไฟนู่นก็จะเติบโตในอีกมุมหนึ่งของมันที่เป็นไปตามปกติของเศรษฐกิจแล้วก็ของวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นซึ่งในการที่ได้พื้นที่นี้คืนให้กับรัฐบาลและของเทศบาลของเมืองโยโกฮาม่านั่นเองเทศบาลก็ต้องนึกถึงว่าทำยังไงให้มันเกิดความเชื่อมโยงระหว่างสองโซนนี้โดยที่มีจุดกลางที่เป็นท่าเรือใหญ่แล้วยังมีความเป็นอุตสาหกรรมค่อนข้างสูงในอดีต This is a ground, and now like this. This was this is the old town, and now this is the event space. ก็ในพื้นที่นั้นก็มีการรีเพิร์สก็เอาอย่างเช่นที่เห็นข้างบนนี้ก็จะเป็นที่จะเรียกว่าอะไรครับเป็นที่จอดที่ซ่อมเรืออะไรครับที่ขูดเป็นหลุมใหญ่ในดินนะคือเอาเรือมาจอดเพื่อที่จะซ่อมแซมภายใต้มันซึ่งใช้พื้นที่ที่มีความ
โล่งใหญ่โตอย่างนี้เอาไปประยุกต์ใช้อะไรยังไงดีก็จะให้เกิดเป็น event space เพื่อที่จะจัดงานดนตรีงานตลาดนัดงานอะไรต่างๆที่เห็นในภาพซ้ายล่างนี่นะ And this is the urban design principle of 7A. And as I said, city government thinks urban design is important, but depends on the mayor. Such a thinking is it's little changing. And, at that time, now the mayor is not so interested in urban design now. So, depends on the mayor, we can, such a my division can work more easily or more difficult situation. So, but such a long time, we have to keep the concept and the quality of city. So we set this 7 principle for urban design. ก็มีการคนที่จะทำงานเป็นนักสถาปนิกหรือเป็นนักออกแบบชุมชนเป็น urban designer ก็ต้องมี7 ข้อนี้ครับที่เขาตั้งไว้แล้วก็ต้องคำนึงถึงในทุกการทำการกระทำในทุกแง่ในการออกแบบผังเมืองที่เขาทำงาน This principle's unique point is, mixing the different dimension, like for kind of like a green zone and expanding open space, but also at the same time seeking the kind of the spiritual beauty or such a pedestrian thing. So mixing the different dimension, and that is like keep the how can I say connect with lot of situation. แล้วก็ในการดำเนินการในการออกแบบแผนผังเมืองเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าบางข้อนี้ก็สามารถที่จะแบบมาจอยก็ร่วมในพื้นที่เดียวกันได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็ต้องคำนึงถึงว่าในการที่เราออกแบบนี้มันจะเกิดผลประโยชน์หรือส่งผลกระทบอะไรยังไงต่อคนในชุมชน One of these plan is like this better center of city, and for making each building was built by a private owner, but the public space was built by city government. And if the public space was rich, maybe private owners will think we have to build the good building for adjusting to the private public space. So the first Yokohama design plan like this 2 axes of city. One is green axis and one is kind of this waterfront axis. So this is kind of the bone of city. ก็ในการออกแบบโครงสร้าง backbone ของเมืองก็เปรียบเทียบเหมือนเป็นเส้นหลังอะไรเงี้ยครับเป็นกระดูกของเมืองเนี่ยก็มี2แกนที่เขาใช้เป็นหลักนะครับก็1ก็คือพื้นที่สีเขียวอย่างที่เห็นนะครับที่จะเป็นพื้นที่โล่งมีสีเขียวมีธรรมชาติแล้วก็อีกแกนนึงก็จะเป็น waterfront นะครับที่เป็นทะเลเป็นน้ำนะครับ So this axis is very important for the city decided there. So at the other side, Japanese national government wants to make highway this line, but this line is sorry different map. This line, So city government negotiate with the national government to change the route to here, But it was very difficult because, now it's also, but at this time, like 90, 60 to 70,
national government has a big power, and always say, to the city to do something, to do it, and then almost the city cannot, reject such a national government plan. But Yokohama City, fight it with the national government to change, So now they plan, draw kind of this picture to the national government, and imagine if the highway was here, view was so bad, and also maybe this kind of private building owners think, oh, here is not so rich space, so we can build not so, it is not necessary to invest a lot of here. But if now like this park, big park, each building owner, has some kind of pride, and also the invest a lot, ก็หน้าที่ของนักออกแบบตรงนี้มันค่อนข้างสำคัญอย่างที่ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าในยุคนั้นยุคประมาณปียุค 60-70 นะฮะรัฐบาลของเมืองโยโกฮาม่าต้องต่อสู้เจรจาต่อรองทุกแนวทางกับรัฐบาลกลางจากโตเกียวเพื่อที่จะขอเขาหลีกเลี่ยงใจกลางเมืองอย่าใช้พื้นที่สีเขียวตรงนี้ในการสร้างทางหลวงซึ่งตามแผนเดิมด้านซ้ายนะครับเส้นแดงนี้ก็จะผ่ากลางเมืองไปเลยครับแล้วก็เป็นยุคที่รัฐบาลกลางของญี่ปุ่นค่อนข้างมีอำนาจสูงก็เลยต้องใช้ความพยายามอย่างสูงสุดเพื่อที่จะผลักดันให้เขาสร้างริมเมืองออกไปของอย่างที่เห็นในด้านขวานะครับแล้วก็นี่ก็คือความสำคัญของพื้นที่ที่คนในท้องถิ่นเป็นคนในชุมชนสามารถที่จะแบบถือว่าคือทำให้เป็นคนมีความภูมิใจในพื้นที่ในโลโก้ของเขาเองครับก็คืออย่างที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีทางหลวงนี้เกิดขึ้นมาใจกลางเมืองเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่เป็นเอกชนในสองข้างเนี่ยเขาก็จะภูมิใจในเอเรียของเขาไหมเขาอยากจะลงทุนทำให้มันเป็นที่คนจะมาเดินเล่นท่องเที่ยวหรือมาทำงานกันหรือเปล่าก็คือต้องคำนึงถึงความน่าอยู่ของเมืองความน่าอยู่มามันจะเกิดให้ผลประโยชน์ที่สามารถทำได้เป็นทางเป็นการเงินแล้วก็เป็นในทางเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับ By the way, this route is also highway route, but the city government asked the national government to change to the underground to keep this area's connection. อย่างที่เห็นข้างบนนี้ที่จะเป็นอีกแกนหนึ่งแกนที่จะเป็นเส้นน้ำของเมืองโยโกฮาม่านั่นเองครับเขาก็ต้องต่อรองเหมือนกันเพื่อที่จะขอทางหลวงนี้ไว้เป็นอุโมงค์ไว้ใต้ดินนะครับเพื่อที่จะรักษาวิวทิวทัศน์ของทะเลนะครับ So we can create this green axis now. And also, Yokohama design thinks the human scale and also the promenade is important for the people, for the city, because walkable is very important in the city. Like when I came to the like Bangkok, there's a lot of wide road and a lot of car. It's difficult to go close to the other side. So I think, how can I say, this city was for car, is for car, but the city should be for people, living and also the tourists. So the Yokohama urban design create kind of this promenade, for the people, and also put kind of picture time. Picture was painted by the ordinary people in the Yokohama city. So the people can, searching this picture time and walking and go around the kind of this around the center of the city. แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือในการออกแบบวางแผนผังเมืองเนี่ยก็ต้องวางแผนไว้ในสเกลของคนในระดับบุคคล
มนุษย์อ่ะเพราะว่ายังเปรียบเทียบที่เขาเพิ่งได้ไปเที่ยวกรุงเทพมาในกรุงเทพนี้ถนนว่างรถเยอะที่พื้นที่ที่มีไว้ให้คนเดินอันน้อยนิดแล้วคนมันจะข้ามถนนอะไรได้ยังไงแล้วคนมันจะเกิดแบบคือแบบมันเหมือนเมืองนี้มันสร้างไว้เพื่อรถยนต์อาศัยอยู่แล้วคนหลักประมาณนี้นะครับซึ่งในการออกแบบโยโกฮาม่าเนี่ยก็จะมีการวางดีเทลรายละเอียดเล็กน้อยไว้เชิงศิลปะนั่นแหละที่จะเป็นภาพอย่างที่เห็นกระเบื้องที่วางในพื้นตรงนี้นะครับก็ภาพที่เห็นในกระเบื้องนั้นก็จะเป็นภาพวาดที่คนที่เขาเชิญชวนชาวบ้านคนแถวนั้นเขียนหรือวาดไว้แล้วก็วางไว้ให้มันเกิดดีเทลให้มันเกิดความน่ารักแล้วก็น่าอยู่แล้วก็คนจะได้แบบภูมิใจในพื้นที่อะไรของเขาด้วย And also, please, ask the private owner to make this kind of open space. And this owner is different, but ask them, at the same time. So create kind of this we call the pair plot. So this is private, or is this is government? Yes, private. Yeah. Only just we ask them to create with grading of the kind of like a high rise or maximum of floor in a row. ก็ยังมีการขอความร่วมมือจากเจ้าของที่เป็นตึกอาคารสำนักงานต่างๆที่เป็นเอกชนนะครับก็ขอความร่วมมือในการสร้างอาคารหรือเปิดพื้นที่ให้เกิดเป็นพื้นที่สาธารณะที่คนทั่วไปสามารถเดินผ่านหรือใช้ซอยได้แม้ว่าเขาไม่ได้บังคับหรือไม่มีกฎหมายที่จะมาบังคับเขาจุดนี้เขายังขอความร่วมมือแล้วก็เขาก็แบ่งพื้นที่ที่เป็นเอกชนที่เป็นส่วนบุคคลเขาให้คนพลเมืองคนทั่วไปสามารถเดินผ่านได้ซึ่งญี่ปุ่นจะเป็นว่าถ้าอยู่ที่จะขึ้นสูงก็ถอยมาเป็นการคอมเพนเซตกันนะครับแล้วอยู่ใกล้ก็ต้องลดลงถ้าอยู่ไกลหน่อยก็ถอยมาคือจะมีสูตรที่เขาจะคำนวณตามความสูงของตึกก็คือตึกที่สูงมากก็จะต้องมีการถอยอย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้ครับก็คือการที่จะเกิดพื้นที่ว่างให้คนธรรมดาทั่วไปสามารถเข้ามาใช้ได้ก็จะเป็นไปตามสูตรนี้ที่ตึกสูงแค่ไหนก็จะเกิดพื้นที่ข้างล่างกว้างมากขึ้นเป็นกฎหมายนะครับ And also we focus on the heritage because as I said, Yokohama's history only just 150 years, not so long. Kyoto has more than 10,000, 1,000 kind of that. But so we should keep the kind of historical place and heritage to create the civic pride. So sometimes city government vote and sometimes ask the private owner to keep and with budgeting support by kind of subsidy program, and also that we make the kind of institute for the preserving the kind of this building. It is not so easy, but always we trying. โจทย์ยากในการที่จะสร้างเมืองโยโกฮาม่าที่จะเชิงheritage มรดกนั่นเองก็คือประวัติของเมืองโยโกฮาม่านั่นเองที่ค่อนข้างสั้นนะครับมีเพียงแค่150 กว่าปีเพราะฉะนั้นอาคารสถานที่ต่างๆที่มีความเก่าแก่หรือมีความมีที่มาเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยยิ่งสำคัญเพราะมีน้อยมากก็เลยเกิดต้องมีการศึกษาการบันทึกไว้ด้วยภาพแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็ที่สำคัญต้องมีการอนุรักษ์ไว้อย่างทั้งในแง่ที่เป็นรูปธรรมในการดูแลอาคารสถานที่แล้วก็ในอีกแง่หนึ่งในการแม้กระทั่งถึงการตั้งเป็นอินสติทูตเป็นสถาบันขึ้นมาเพื่อที่จะทำการวิจัยจุดนี้เก็บข้อมูลจุดนี้แล้วก็เพื่อที่จะแบบต่อรองระหว่าง
บางพื้นที่ที่เจ้าของไม่ได้เป็นของรัฐเป็นเอกชนเพื่อที่จะแบบขอความร่วมมืออนุรักษ์ไว้อะไรนะครับ And for example, this is the before one, and this is a new one, and this private owner wants to scrap and rebuild the new building, but we ask them to rebuild the same facade, and also we gave them the high, special bonus. Yes. So. ก็ในการต่อรองระหว่างทางเทศบาลกับเจ้าของตึกที่เป็นเอกชนครับก็จะมีแบบที่เห็นในภาพนี้ครับก็จะมีตึกเก่าตรงภาพเดิมมันด้านซ้ายภาพเดิมก็เป็นอย่างนี้เจ้าของอยากจะทุบตึกเพื่อที่จะสร้างสำนักงานหรืออาคารใหม่อะไรของเขาซึ่งในการที่จะเสียตึกนี้ไปก็ถือว่าเป็นความเสียหายในการที่จะเป็น heritage ของเมืองนี้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีการต่อรองขอความร่วมมือแล้วก็ในที่สุดก็ตกลงกันว่าก็จะอนุรักษ์ทางหน้าที่เป็นฟาซาดของตึกไว้แล้วก็มีการอนุญาตเป็นเคสพิเศษที่จะต่อเติมความสูงบนไอ้ฟาซาดภาพเดิมที่เห็นตรงนี้นะก็จะกลายเป็นตึกที่ผสมผสานระหว่างสองสไตล์แต่ก็ยังมีความเป็นโยโกฮาม่าอยู่Yeah, but some researchers don't like this because this is not real, But there is 3 points of the kind of this project of the Yokohama urban design, One is also true one has a value, but such a value is just architectural historical value, But we create the city view, so this facade has the value of the city view. And also more one is context of the city. So if we lost this facade, people lost also the context of the city. So there's a 3 points of this kind of project. ตรงนี้ในการดำเนินโปรเจกต์นี้ก็ต้องมี3ข้อใหญ่ๆต้องคำนึงถึงตลอด1ก็คือการตีค่าของตึกมีแบบไหนครับ1ก็คือค่าที่มีในคอนเท็กซ์ในบริบทในสิ่งแวดล้อมการที่จะเสียตึกนี้ไปจากที่เห็นมันที่เรียงเป็นแถวๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบแน่นอนต่อสิ่งแวดล้อมต่อภาพของย่านนี้นะครับอันนั้นคือ2ก็คือคุณค่าในการ use ในการใช้จริงของตึกนี้ว่ามันเป็นสถานที่สำหรับอะไรแล้วกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นมันมีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับชีวิตของชุมชนนะก็บางครั้งก็สามารถที่จะอนุรักษ์ไว้ได้หรือรักษาไว้ได้บางครั้งก็ต้องยอมเสียไปก็เป็นไปตามเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับ And also the city government sometimes buy kind of this very big important heritage and change to the commercial building for keeping. ก็บางครั้งตึกที่รัฐบาลเห็นว่ามีความสำคัญหรือมีคุณค่ามากที่ควรจะอนุรักษ์ไว้อย่างเป็นเคสพิเศษอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับก็รัฐบาลก็ลงทุนซื้อเองแล้วก็บริหารเอง And now this became the one very famous spot of Yokohama. ปัจจุบันก็คือเป็นแหล่งเป็นที่รู้จักของเมืองโยโกฮาม่าเป็นเอกลักษณ์เมืองโยโกฮาม่าก็ว่าได้ And also this is the pedestrian access. There's not so many. And also as I said, please remember the shape of the harbor. พูดถึงภาพที่เห็นโยโกฮาม่าเมื่อ100 ปีที่แล้วที่จะมีท่าเรือออกมาที่มันมีลักษณะเหมือนตัวเจที่มันโค้งๆหน่อยครับ This is that, but not real shape. Part of this was broken, and this is waterfront axis, and also this line is green axis. This is point of the cross the 2 axes. So very important site for this city. So city government negotiate with this company
to move as a site, and we develop this site for creating new symbol space of city. ก็พื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญมากพอสมควรเพราะเป็นจุดที่อย่างที่เขาอธิบายในสไลด์นี้นะครับมันจะมีแกนของเมืองที่มันมาในสายน้ำนะครับที่มันจะแบบมาในแนวนอนแล้วก็แนวตั้งที่จะเป็นสายสีเขียวที่เป็นแกนสีเขียวที่จะเป็นพื้นที่สีเขียวของที่มันผ่านใจกลางเมืองนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับที่มันเห็นลังกาสีเขียวตรงเนี้ยเป็นจุดที่2 axis นี้มันจะมาจอยกันครับก็รัฐบาลก็เลยต้องมีการเข้ามาต่อรองแล้วก็เจรจากับเจ้าของโรงนี้นะครับ Yeah. So this point was we can say the two axis cross point, and also we can feel the history of this Yokohama city. Open port here and two modern axis. So mixed with all of the essence of the urban design. ก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยเพราะว่าเป็นแน่นอนอยู่แล้วท่าเรือที่เรือตั้งแต่สมัยของเรืออเมริกันที่เข้ามาจอดที่ท่าเรือก็จะเป็นท่าเรือตรงนี้นะครับจุดนี้เลยก็มีความสำคัญทั้งประวัติศาสตร์แล้วก็ในการในทิวทัศน์ของเมืองด้วย And we call the kind of competition. And by the way, here is Minato Mirai. ยังมีการจัดเป็นการ And now, so shape became this shape again, and looks like an elephant nose. So we call the elephant nose harbor. And also we show the kind of this part of heritage in the park. มันก็จัดพื้นที่ให้เป็นสวนสาธารณะแล้วก็ในนั้นก็ยังมีจุดที่จะโชว์ของสิ่งต่างๆที่จะสะท้อนให้เห็นประวัติศาสตร์ที่มาของเมืองโยโกฮาม่าด้วย And also Yokohama city government has a policy for the creative city, and this is one of the creative city spot too. So and we city government make good relationship with the private sector that is special for the creating the art and culture. So they run here and also the outside. So in the park, there's a lot of event happen. ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ได้เอาไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆทั้งของรัฐบาลแล้วก็อีเวนท์ที่จะเป็นความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐในระดับภาครัฐของเทศบาลนั่นเองหรือภาครัฐของประเทศญี่ปุ่นว่าไปคือเมืองโยโกฮาม่าก็มีนโยบายส่งเสริมให้เกิดเป็น creative city เป็นเมืองมีความสร้างสรรค์ในแง่ต่างๆในแง่ดีไซน์ศิลปะเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยก็เขาถือโอกาสใช้พื้นที่นี้ในการจัดกิจกรรมทั้งหลายที่จะได้เชื่อมโยงกับประเด็นนี้ด้วย Okay, maybe that's all. Time is come, right? Okay. Thank you. เดี๋ยว Q&A อยู่ช่วงท้ายแล้วกันครับเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ครับ I guess we'll do questions at the end. Nothing, so. Our next speaker is Ajahn Komson from Chiang Mai University's Faculty of Architecture, and he will be talking to us specifically about Chiang Mai's efforts to become a heritage, to get heritage city status. สวัสดีครับ so I'll speak in Thai นะครับแต่ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะครับน้องจะได้แปลนะครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าผิดเล็กน้อยเพราะว่าตอนนี้ทีมของมรดกโลกกำลังเขียนโดเซียปั่นอย่างสุดแรงเกิดก็ต้องส่งวันจันทร์นี้นะครับรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าแอบหนีมาบรรยายจากทีมนะครับแต่ก็คิดว่าคุยกับน้องพงษ์แล้วมันเป็นมุมที่เราน่าจะมาแชร์กันเพราะว่าจริงๆแล้ว
อาจจะบอกว่านี่เป็น special คือเป็นการบรรยายพิเศษมากๆเพราะว่าทุกทีเนี่ยผมจะเป็นคนไปบรรยายหลักนะครับของทีมแต่ว่าเราก็จะพูดเรื่องซ้ำๆแต่ว่าครั้งนี้เรามีข้อมูลอีกเยอะพอสมควรที่เป็นข้อมูลใหม่นะครับแล้วก็อยากจะมาแชร์กันเพราะว่าหลังจากนั้นยังไม่ได้เคยอธิบายอะไรทั้งสิ้นนะครับ So this is kind of a special opportunity for us because he's saying that he's kind of running away from work right now because the final proposal for Chiang Mai heritage status is due on Monday. So he's kind of leaving the team to come talk to us today. But he's saying that there's quite a lot of new information and new changes that are happening in the process of submitting Chiang Mai to be a heritage city, which he's going to tell us about now. So it's very special lecture. แต่ตอนแรกขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะครับว่าสำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่เคยได้ทราบเรื่องงานที่จันทำอยู่ครับก็คือเรื่องของการผลักดันเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลกนะครับซึ่งใน process ของการผลักดันเนี่ยมันมีอยู่2ช่วงด้วยกันนะครับเรามี2ขยักด้วยกันขยักแรกนี่คือถ้าใครทราบนี่เมื่อปี 2015 นะครับเราเป็นหนึ่งใน tentative list นะครับเราอยู่ใน UNESCO tentative list แล้วนะครับซึ่งพอยื่นไปปุ๊บเนี่ยมันมีเวลาประมาณ10 ปีที่จะต้องยื่นโดเซียเป็นเหมือนเล่มที่10หนาใหญ่ๆแล้วมันก็เยอะขึ้นทุกปีผมจำได้ผมเคยไปดูเมื่อประมาณ15 ปีที่แล้วเมืองอย่างคราคอฟนะครับในโปแลนด์เนี่ยยื่นอยู่ประมาณสัก20 หน้า แต่ตอนนี้โดเซียนี่ประมาณเกือบ 1,500 หน้าขึ้นนะครับซึ่งก็เหมือนกับ PhD ที่10ประมาณ10 เล่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ So just going through the process of submitting the proposal for Chiang Mai to be approved as a World Heritage City by UNESCO. In 2015, it was included on the tentative list of potential cities to get this status. He's saying in the process of trying to get this World Heritage City status that you have to submit a dossier, which is kind of like a major report or something on the kind of final proposal. Final proposal, and the dossier he's talking about, like looking in the past, like for Krakow in Poland, they submitted something that was 20 plus pages. Currently, the dossier for Chiang Mai is 1,500 plus pages. It's like, what is that? That's like 10? Minimum standard. So that's like 10 PhD dissertations. Good luck. Okay. ครับซึ่งตรงนี้ก็ทีมงานกำลังปั่นอยู่เพราะมันจะมีหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะถ้าเรายื่นเป็นเมืองอย่างเชียงใหม่นี่ตอนนี้ยื่นเป็นในฐานะที่เป็น living city living historic city นะครับซึ่งมันจะต่างกับ monumental สมมติว่าเรายื่นแค่เฉพาะเจดีย์นึงเนี่ยหรือว่าเป็นแค่ just one small monumental นี่มันมีวิธีการเขียนง่ายไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าทั้งเมืองเนี่ยมันมีองค์คาพยพของเมืองมันมี morphology ของเมืองมันมีเหตุผลของ social ต่างๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมได้อธิบายต่อไป So Chiang Mai's proposal for trying to be included in World Heritage City status is as a living heritage city, which is quite different from maybe what he's saying that the other one would be monumental. And monumental would be really the physical structure of the city, old temples or old castles, walls, whatever. But Chiang Mai's status really is more tied up with the living essence of the city life, so that includes everything from the city morphology, on the social end, the different ethnicities and the different cultural strains that have been inherited by the city throughout time. So it's a bit different. Yes, จะมีหลากหลายเรื่องนะที่ต้องproveต้องนำเสนอนะครับโอเคเมื่อกี้นี้จริงๆแล้วคุณจิโนะได้พูดอีก2 ประเด็นที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยก็คือว่าเรื่องของที่เราจะโจทย์กันในนี้คือ city as a heritage นะครับแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจิโนะได้ทิ้งท้ายว่ามันมี tracing ของอดีตอยู่บนสิ่งที่เราเห็นใน modern form เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เชียงใหม่กำลังพูดถึงอยู่ว่า tracing ของ heritage หรือ the past trace เนี่ยนะครับมันไม่ปรากฏอยู่หรือ manifest อยู่บนความเป็นร่วมสมัยอย่างไรในเมืองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากในประเด็นที่เราจะคุยกันนะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องที่ว่าบทบาทของ urban design เนี่ยนะครับโรง urban design เนี่ยมันเข้าไปช่วยเหลือหรือเข้าไปปรับปรุงหรือเข้าไปประนีประนอมนะระหว่างสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่อย่างไรซึ่งผมว่าที่เลคเชอร์ที่จะพูดกันครั้งนี้จะพูดถึงว่าเราทำอะไรบ้างเราจะทิ้งท้ายด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยมันมี opportunity อะไรบางอย่างที่ทีมเราจะสร้างอยู่แล้วก็มันมีปัญหาอะไรไหมที่เกิดขึ้นนะครับในปัจจุบันครับ So in the process of moving forward with Chiang Mai's heritage status,
There's certain things, just listening to Noda-san's presentation about Yokohama that are very similar and interesting. One is this idea of historical remnants or traces, the manifestations of the past in the physical present of the city and also in the cultural aspect too. And then the other one is in the role of urban design. How can urban design help the community? And maybe even how can urban design alleviate problems for the community? What opportunities exist for urban design to play a very positive role in pushing the city forward into the future and into a living, healthy direction? โอเคครับคือโดยแบ็กกราวด์จริงๆเราสองคนเป็น urban designer เหมือนกันนะครับอาจารย์เรียน urban design ที่โคลอมเบียตอนโทนะครับแล้วก็ไปต่อที่ AA ก่อนที่จะกลับมาสอนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีพื้นฐานเป็นสถาปัตย์อยู่นะครับก็เรียนที่จุฬามาสิ่งแรกเลยที่ส่วนใหญ่ urban designer นี่มักจะรู้ก็คือ top scale เหมือนเรากำลังบินอยู่บนฟ้านะฮะเพื่อที่จะมององค์คาพยพของย่านทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมเราซูมเอาขึ้นมาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเชียงใหม่นี่วางอยู่บนแกนที่เป็นเชียงใหม่ลำพูนที่เป็นบัลเล่นะครับเวลาผมสอนลูกศิษย์ผมก็จะบอกว่าให้ดูเหมือน5 นิ้วมือก็คือว่าเวลาเราดูภาคเหนือเนี่ยมันจะมีเขาอยู่ประมาณ5 แฉกด้วยกันนะครับแล้วแฉกซ้ายสุดมันจะเป็นแฉกที่แต่งกระทะของเชียงใหม่ลำพูนนะครับปกติก็จะมีลำปางมีไปเรื่อยจนถึงน่านนะครับแต่ว่าแห่งนี้ของเราเนี่ยในร่องนิ้วมือเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นประเด็นว่าเป็นประเด็นคือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการที่ตั้งรกรากนะครับของพญามังรายเมื่อ722 ปีที่แล้ว So this is sort of looking at like both the topography and the sort of the historical background of Chiang Mai. Talking about, he's saying that looking at northern Thailand, it's kind of like looking at 5 fingers of a hand. You have these 5 sort of ridges and then these valleys that come up between them. And so in this one, the Chiang Mai Valley, you have these 2 historical cities, Chiang Mai up there and Lamphun not very far to the south. So really this top scale view is kind of a starting point of where you can begin to decide to how to move forward with urban design. นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมพญามังรายนะครับพญามังรายในสมัยที่เริ่มต้นสร้างเมืองเชียงใหม่เนี่ยมองเห็นโลเคชันนี้นะครับแล้วก็ในแง่ภูมิศาสตร์เนี่ยจะเห็นเลยว่าจุดที่ต่ำเนี่ยมันก็จะสร้างเส้นน้ำมันจะมีน้ำที่เป็นสายน้ำแม่น้ำปิงไหลแม่น้ำกวงไหลออกมามันก็เลยเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากๆและนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพญามังรายเห็นศักยภาพของการตั้งเมืองแล้วก็สร้างเมืองเชียงใหม่คือจริงๆท่านก็สร้างมามากมายนะครับหลายเมืองประมาณ7 เมืองด้วยกันนะครับแต่ว่ามีกลุ่มกลางที่อยู่ทางด้านนี้มันโดนน้ำท่วมมันมีแม่น้ำปิงเบี่ยงนะครับมีน้ำท่วมขึ้นมาทำให้ไม่ได้ละต้องย้ายเมืองก็เลยมาหาที่ใหม่แล้วก็เชียงใหม่เนี่ยมันเป็นฝั่งทางด้านซ้ายของน้ำปิงก็เลยสูงขึ้นนะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องไว้ตรงนั้นแล้วก็กลายเป็นว่ามันก็เลยเป็นที่มาของอาณาจักรล้านนาลองดูภาพนะลองถอยกลับไปนะครับThe Million Rice Field แล้วมันจะมีนาอยู่รอบๆนี่เต็มหมดเลยครับเป็นล้านนาเลย So this is, and again, looking at the topography, you can see a lot of the historical foundations of Chiang Mai and Lana culture, which Lana is the word that they use for like the northern area of Thailand, and it's like this word that they use for the historical northern kingdom. It literally means million rice fields. And so like when you're looking at this valley, you can imagine in the past that with this flat area and this easy access to water, that there was just full of rice. This is, you know, the coming of the name. And so the king who founded Chiang Mai at that time, 722 years ago, Meng Rai, King Meng Rai, he actually founded many cities throughout northern Thailand. But Chiang Mai was sort of like the biggest, the most important, and became the final and became his capital. And then you can see again. Looking at this map, you can see why. You know, if you get down here and it's too low, and you're in danger of flooding, and so you have this important location for food, for water, and that's for life. แล้วตอนนั้นเนี่ยก็จะมีจะเห็นก่อนนี้มันจะมีไอเดียเรื่องชัยภูมิของการตั้งเมืองเชียงใหม่อยู่7 อย่างด้วยกันนะครับซึ่งในภาพนี้มันจะโชว์ให้เห็นเลยว่าโอเคมันมี3 อย่างที่มันเป็นเรื่องของนิมิตอ่ะมันเป็น superstitious ก็คือว่าเห็นกวางเผือกแม่ลูกมานะครับรบหมาพ่ายนะครับมันจะมีตำนานอยู่แล้วก็เห็นหนูเผือกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของนิมิตที่ดีแต่ว่ามันมีอีก4 อันจาก7 อันเนี่ย
ก็เป็นเหตุผลทาง geography ทั้งสิ้นนะครับทางภูมิศาสตร์ทั้งสิ้นก็คือว่า1มีความอุดมสมบูรณ์ในเชิงของน้ำนะครับอันที่2ก็คือว่าแน่นอนมีภูเขาอยู่ทางซ้ายมือนะครับสมัยนู้นเนี่ยมีเหตุผลคือว่าเวลาพระยามังรายตั้งเนี่ยเมื่อประมาณ 13th century เนี่ยมองโกมันมีอาณาจักรที่มันแผ่ออกมาทางใต้แต่โชคดีมันมีเขาบางอยู่ตรงนี้ไอ้นิ้วทั้ง5นะครับทำให้ไม่ได้มาเขาก็เลยไปทางเวียดนามแทนตรงนี้ก็เลยเหมือนแบบเป็นตัว protection นะครับอันหนึ่งแล้วก็จะมีหนองน้ำเป็นหนองบัวนะครับอยู่ทางหัวมุมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูที่หลังว่าเป็นอย่างไรแล้วก็สุดท้ายก็คือมีทางลาดจากทิศตะวันออกเฉียงทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจนถึงทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับอันนี้คือเป็น4อันก็คือความลาดนะครับเรื่องของภูเขาน้ำแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นของครับ So, like, yeah, in the sort of like the sort of process. I mean, the historical process of like founding a city or looking at the factors that are going to make a good city, sort of in this traditional Northern Thai knowledge. There's 7 things. 3 of them are kind of religious and cultural, but there's 4 that are really geographic. 1, water. 2, the mountain for protection. 3 is the sort of the level, the slope of the land, and then 4, and having reservoirs for year-round access to water. นี่คือเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่า why because this is just a starting point that why King Meng Rai ครับก็คือลงมาสร้างตัว So these are the starting points for why this. Okay, and this is a crucial one ก็คือว่าในทีมของมรดกโลกเนี่ยเราได้ทำงานกันมาพอสมควรอันนี้เป็นปีที่2 ครึ่งแล้วนะครับเป็นเฟสที่3ของการทำงานเราเริ่มมาเมื่อตั้งแต่ครั้งที่1เป็นเฟสที่1เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการรวบรวมหาศักยภาพของคุณค่าโดดเด่นของความเป็นเมืองมรดกโลกของเชียงใหม่นะครับอันที่2เราเริ่มในเฟสที่2นะครับเราเริ่มมาดูเรื่องของการจัดการคือ management plan นะครับว่าเชียงใหม่มี management plan อย่างไรบ้างและอันที่3ในปัจจุบันนี้เฟส3ก็คือการทำไอ้ dossier เนี่ยเพื่อจะยื่นให้ทันอันนี้กฎนี่มันก็คือจะต้องเซ็นออกด้วยรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีเข้าใจว่าจะมีอยู่2อันคือของสพเนี่ยก็จะอยู่ under ของกระทรวงทรัพย์นะครับแล้วก็มีของศิลปวัฒนธรรมนะครับซึ่ง2อันนี้จะต้องยื่นไปผ่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ต้องเซ็นออกนอกประเทศไป เพื่อจะไปลงอยู่ที่ยูเนสโกเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเซสมันใช้เวลาต้องรีบส่งมาในสิ้นเดือนนี้ไม่งั้นมันจะไม่ทันนะครับเพราะต้องส่งกันยายนไม่ทันอันนี้ในช่วง2 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่ๆหลายคนเคยไปฟังผมจะรู้เลยว่าเรามีพัฒนาการของการวางเส้นหรือขอบเขตนะครับคือ boundary เนี่ยโซนของตัวย่านของความที่จะต้องยื่นเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยอยู่มากมายมากถ้าดูมันจะมีครั้งที่1ครั้งที่2นะครับก็ไปตั้งแต่สมัยแรกๆเลยที่เราทำอันนี้คือเป็นเหมือนกับเป็น4 รูปแบบแรกใน2 ปีครึ่งที่ผ่านมาที่เราได้ define boundary และเราได้พยายามที่จะควบคุม boundary นะครับ So just going really quickly from this slide, this is you can see over this process has been going for about 2.5 years, and then you can see just in those 2.5 years the sort of evolution or the constant changes that are happening to just the defining the border of what they're going to say this is the heritage city boundary. So you can see there's been many changes throughout that, and then also the difficulties of finding finding what those cultural elements are that are part of the cultural heritage of Chiang Mai, and then also coming together with a decent management plan to submit to UNESCO as well. You have to have a plan for managing the city, and then also the political aspect of getting all the necessary signatures from various government agencies who are involved, everything from the different ministries, which is Ministry of Culture, Education, Resources. It's quite involved. แต่ที่ในเบสิกที่เราจะรู้ง่ายๆเลยคือว่าในยูเนสโกเนี่ยเขาอยากให้เรากำหนดเป็น2 โซนด้วยกันนะครับจะเห็นสีแดงๆที่มันออกดำๆเนี่ยก็คือ property zone หรือ property boundary นี่คือเป็นแหล่งพื้นที่มรดกโลกนะครับที่จะต้องครอบคลุมส่วนสีเหลืองเวลายูเนสโกเขาบอกว่าเวลาเรายื่นแล้วเนี่ยมันต้องมีตัวป้องกันเป็นพื้นที่การชนเรียกเป็น buffer zone นะครับซึ่งก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเกือบทุกไซส์ทุกไซส์นะครับที่ต้องมีก็คือต้องมี property boundary แล้วก็มี buffer zone And so one of the main things that UNESCO is looking for is this designation of between property zones and buffer zones. And
we'll get to more details. Okay, and then ในภาษาอังกฤษก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาหาเมื่อกี้ที่จะบอกแล้ว OUV คือคุณค่าโดดเด่นทีนี้พอเราหาปุ๊บเนี่ยเราพบว่าในแบบแรกสุดเมื่อปี 59 นะครับเราพบว่ามีอยู่3โซนที่เป็นตัวแหล่งมรดกก็คือแน่นอนเป็นสี่เหลี่ยมของเมืองเรานะครับเป็นบริเวณที่มันเป็นวัดสวนดอกแล้วก็เป็นพระธาตุดอยสุเทพก็เลยเป็น3พื้นที่ property boundary ที่เราเลือกแล้วก็แต่ละอันก็จะมีตัวสีเหลืองก็คือ buffer zone รอบๆนะครับก็เหมือนมีไข่แดงก็มีไข่ขาวรอบๆนะครับอันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เราทำนะครับแล้วก็ครั้งที่60เนี่ยเราบอกไม่น่าหนานี่มันไม่ค่อยมีเพราะว่าเวลาเราไปรีเสิร์ชเนี่ยเราต้องเข้าไปดูพื้นที่ว่ามันลงเหลือขนาดไหนมันจะมีประเด็นเรื่องของความคงจริงแท้นะครับการคงอยู่มันเขาเรียกเป็น integrity กับ authenticity นะครับเราก็พบว่าทางนี้นี่ใกล้ๆมช.เราเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยหลงเหลือเท่าไหร่มันมีบ้านในการเข้าไปรุกรานนะครับเยอะก็เลยตัดไปทำให้ปี 60เรามาที่2 property boundary นะครับจะมีแค่ตัวเมืองเก่าแล้วก็ตัวพระธาตุโซนแล้วก็มี buffer zone รอบๆนะครับแล้วพอมา61ปุ๊บหลังจากเราทำงานมากขึ้นเรื่อยๆเราก็รู้ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็เริ่มมีการครอบคลุมถึงประเด็นในแง่ของพื้นที่ที่มันเป็นเมืองข้างนอกที่ขยายออกไปนะครับมันจะมีวัดบางวัดที่เกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึงบริเวณที่เป็นกำแพงดินนะครับส่วนนี้ก็ยังเหมือนเดิมแต่พอสุดท้ายสุดอันที่2มันก็มีไอเดียอันหนึ่งที่ผมว่าเมื่อกี้คุณสุดพูดถึงก็คือเรื่องของวิวทิวทัศน์เนี่ยมันเป็น public asset point view point เนี่ยนะครับทำให้เวลาเดี๋ยวผมจะมีสไลด์พูดถึงว่าเวียงกับดอยเนี่ยมันเชื่อมกันยังไงพอเรารู้สึกอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายว่ามันต้องมีเหมือนกับเป็นคอริดอร์ตรงกลางเชื่อมเลยทำให้ไอตัวบัฟเฟอร์โซนเนี่ยมันครอบคลุมเป็นชิ้นใหญ่นะครับ1ชิ้นเลยแล้วก็มีตัว2อันเดียวกันนี่คือที่ล่าสุดครับ So this is quite involved, the sort of process of developing what is going to be the property zone, what are the really heritage areas, and then designating a buffer zone around them. And the first idea was to take these 3 kind of cultural, very obvious places in Chiang Mai. 1, the old city, the square of the moat. 2, the area around Suandok Temple, which is very historical and also quite old. And then 3, Doi Suthep, the temple on top of the mountain. And then really, and he's saying that like once further research and stuff is done, you could realize that some of these areas are really lacking 2 main things: integrity, authenticity. For example, the area around Suandok. It's actually very close to the university. It's close to these very developed parts of the cities, and so there's been quite a lot of change. The way of life that's there of local people is quite changed. Outside of a few temples that are quite old, most of the buildings and stuff are very adapted to modern use. So so there's been this kind of evolution. So okay, so maybe we'll take the second version. They took it out, but then sort of increase this buffer zone around especially with the national park area, the mountain, and then like further doing more research, you can see this process building up until let's just jump to the most recent one here. And this comes back to the idea that Noda-san was talking about, this sort of visual corridors. The importance of the view as a public asset. So this here is like really incorporating a large area with the idea that the view that people are able to access, the visual that you can see, is an asset that needs to be protected or preserved in some way. And so with that idea, they've increased the area of the buffer zone of the proposal. อันนี้เรานึกภาพว่าเราจะอยู่ในเวียงแล้วเรามองขึ้นไปเห็นหรือมีรูปให้เห็นนะครับว่าเรายังเห็นพระธาตุอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพระธาตุมันเป็น orientation ของตัวเองหรือว่าถ้ามองไปเนี่ยนี่คือ west นะครับตะวันตกตลอดเวลา So really easy. I mean, wherever you are in Chiang Mai, almost everywhere the mountain is visible. So it's an easy visual landmark. You always know this is west, and you can see the temple and the mountain. So it's very easy to set, and it immediately lets you know that you were in Chiang Mai. Yeah. And then this is the new one. Recently we worked out with our advisor. It's called advisory board. We have like Dr. Richard, who was a former UNESCO advisor to the Southeast Asian region, and also we worked out with one lady from Ministry of Fine Arts, and also another experts on the history of Thailand. She suggests that the mountain is too small,
she said that the property boundary only just for the temple is too small, so we need to protect the whole mountain. So and we just learned that if you heard before, Noda is part of UNESCO list of the biosphere area. So that's why Noda is quite preserved in a way. And if you look at that, they have diversity of the a lot of ants, a lot of animals, a lot of birds, even the plants. So it's very crucial way for us to cover and then include it together. So that's why that's a new property boundary on the mountain side. You can see from just Wat Phra the temple นะครับออกมากลายเป็นพื้นที่สีแดงใหญ่เบ้อเลยผมพูดภาษาอังกฤษไปใช่ไหม Sorry you can switch สบายก็ครับเป็นภาษาไทยเห็นว่ามีการเห็นล่าสุดก็มีเห็นงงว่าโดยสุเทพตัวโดยสุเทพนั่นเองก็มีคุณค่าในแง่ชีวภาพและก็ diversity ที่เกิดขึ้นต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะรวบรวมให้มันมีโดยสุเทพอยู่ในนั้นมากขึ้นถึงมากเลยทีเดียวนะครับโอเคมาสวิตช์กลับเลยกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้คือเป็นอันล่าสุดที่เรานำเสนอมาแล้วนี่จะเป็นอันที่เราจะยื่นนะครับจะเห็นว่ามันเหมือนสำหรับผมแล้วมันเหมือนมีตามันเหมือนเป็นตัวทากนะเป็นหอยทากแล้วมีตาอยู่ข้างบนแต่ว่าจริงๆแล้วเหตุผลของการวัดเขตเนี่ยมันเป็นเรื่องของสันเขาปันน้ำเวลาเขาดูเนี่ยเขาจะดูที่ร่องลงไปแต่ว่าเราไม่เอาที่ร่องคือร่องเวลามันขึ้นไปเนี่ยครับมันต้องไป cover ตรงที่ตัวส่วนขึ้นของร่องด้วยมันก็เลยเป็นรูปร่างแปลกประหลาดนิดนึงนะครับขึ้นลงเพราะฉะนั้นคนที่ทีมงานที่ไปขีดเส้นนี่โอ้ยากพอสมควรต้องไปปรึกษากับทางทีมของที่กรมป่าไม้นะครับก็ค่อนข้างยาก So this is the latest version of the area that they're submitting to UNESCO, and this sort of weird, uneven border is really sort of born out of the sort of importance of these like what do you call it? These watershed valleys, so that you know, and they aren't going to be in straight lines. So it actually took quite a lot of cooperative work with the forestry department to plan out how to best include per the natural layout of the land what should be included in the total border, quote-unquote border of Chiang Mai for World Heritage. โดยจะมีเหตุผลว่าทำไมมันต้องที่กันยากนะครับแต่ว่าถ้าเห็นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของต้นน้ำนะครับมันจะมีเส้นต้นน้ำที่เราวางอยู่แต่ว่าที่มันเป็นเหมือนกับเป็นอะไรที่มันเป็นตราบาปก็คือสนามบินก็ดูนะครับสนามบิน the sort of you can see it right in the middle of this sort of thing sticking right into the heart of the area is the airport. This kind of white thing in the middle. โอเคอันนี้คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้ขยายขอบเขตเพราะว่าในตอนที่เราเลือกมาเนี่ยเราจะเป็นเราเลือกเหตุผลนั้นก็คือคุณค่าของเชียงใหม่ก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการจัดการน้ำนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นยังไงคือว่าดอยสุเทพนี่เป็นแหล่งผลิตน้ำเป็นตาน้ำเป็นต้นน้ำแล้วเป็นสิ่งที่นำน้ำไหลลงนะครับไหลลงจากเขาลงมารวมกันบริเวณที่เป็นเห็นบริเวณที่สะสมนะอันนี้คืออ่างแก้วของมช.อันนี้คือเป็นบริเวณเวียงเจ็ดริมนะครับเป็นจุดเริ่มต้นในการผ่านน้ำเข้าเมืองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งหลักๆที่เราจะต้อง cover ไว้ก็เลยกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเป็น property boundary หลักนะครับ So talking about like what we mentioned earlier about like Doi Suthep, the mountain is a very important watershed area where water, clean water is sort of begins its journey into the river systems of Thailand. And as such, there's these kind of important areas, if you follow the water, like the value of Chiang Mai as a cultural heritage is tied up with this water. So, and that's why they've expanded this area to include those watershed areas. With the idea that like if you follow the water, you can see the sort of traces of civilization and the life of the city along with where the water is. And so there's different areas along these small streams and small like little riverlets that end up into the bigger flow of the Meping River, and that the life of the city sort of lived along them, and that's why they've expanded. แล้วก็อีกเส้นที่เน้นเมื่อกี้คือตรงนี้คือเป็นเวียงจันทร์มันเป็นเซตเตอร์เมนต์เก่านะครับของพวกรั้วเก่าแต่ว่ามันทำหน้าที่ในการรับน้ำเป็นประตูน้ำเป็นมอเตอร์เกตเล็กๆครับ So
So, and there's even an old, it's a very old community that actually probably predates before Chiang Mai, of the really indigenous people to the Chiang Mai area. They're called the Lua, the Lawa people. And there's still some traces of them around, but they've been quite integrated. But again, you can see through water and history how these are essential parts of the culture and the identity of Chiang Mai. So this is why they're included. Yeah. And apart from that, apart from the water creek, the line of the water, เราพูดภาษาอังกฤษแล้วแล้วก็มีทางเดินเป็นโบราณนะเป็นทางเดินโบราณขึ้นเขาอันนี้ก็สำคัญคือไม่ใช่แค่เฉพาะตรงสายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับมีทางเดินขึ้นไปบนยอดเขาครับ And so another part of the sort of cultural value of Chiang Mai is determined by its importance on the religious aspect. So here these are these very old paths that people would use to walk up the mountain to worship or to do pilgrimage at the top of the mountain at the temple. ถ้าดูเนี่ยไอ้เส้นสีชมพูเนี่ยครับก็คือเป็น pavement road แต่ไอ้เส้นดอทเนี่ยนี่คือเป็นทางเดินเท้าสมัยก่อนเมื่อก่อนเขาไม่ได้ขึ้นจากเส้นนี้เขาขึ้นจากเส้นสุเทพคือขึ้นมาทางวัดป่าแดงข้างหลังแล้วก็เดินขึ้นไปตรงวัดไฟหินนะครับ And so you can see there's a big difference between the modern day how people go up the mountain on this pink line, and then in the past when people went on foot they took this dotted line. Very different, and it's changed the sort of life of the city with the change as well. โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นอันที่เรายื่นล่าสุดทีนี้เวลาเรายื่นในรัสเซียเนี่ยเราก็จะต้องมี2เวอร์ชันนะครับคือเวอร์ชันที่มันเป็น satellite นะครับของแผนที่ก็จะรวบรวมจะเห็นเลยว่ามันจะมีวัคโซนขนาดนี้นะครับบริเวณสีแดงทั้งหมดจะเป็นตัว property boundary นะครับแล้วก็จะมี cover นิดนึงนะครับแล้วก็เป็น corridor ที่ว่าแล้วก็เป็นตัวเมืองเก่าที่เมืองเก่านี้เดิมเนี่ยเรากำหนดแค่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแต่ว่าพอดูไปดูมาเนี่ยมันมีข้อมูลในเชิงที่เมื่อกี้เนี่ยน้องคงบอกว่าเชียงใหม่คู่กันไปกับดูประมาณ200 ปีนั่นคือเป็นช่วงที่เราคิงกาวิล่าครับเข้ามาแล้วก็rebuild the city คือมีการฟื้นเมืองขึ้นมาที่เก็บผักไซซ่าเก็บผ้าเซลล์นั่นนะฮะแล้วก็ทำให้บริเวณทางด้านใต้ของเมืองเนี่ยเป็นที่อยู่ของสลาช่างก็เลยทำให้จะต้องขยายบริเวณที่มันเป็น property boundary ขึ้นมาในเขตกำแพงนี้ด้วย So you can see here that this area is talking about with the watershed and mountain, and then there's also an interesting increase in the size of what the historic old city of Chiang Mai, which when we see it we think it's just the walls of the moat, the square, but off to the sides here this area around the moat has been included because, and this sort of goes along with what we were mentioning earlier, there's this historical parallel between Yokohama and Chiang Mai. So at the time that Yokohama was being built into a sort of modern city, Chiang Mai was also sort of being restored from a previous time when it was sort of what do you call it, economically depressed and sort of lacking direction. And then this was an effort by the rulers of the city at the time. They brought in artisans and they brought in craftspeople and they brought in builders, and these communities around on the outside of the moat are their communities, and this is people doing everything from from making silver wares to any kind of stuff that's used to decorate temples, any of these traditional craft arts, and the communities are still there to higher and lower levels depending on the area on the outsides of the moat, so that's why they're included. เหมือนช่วงเวลาที่เราถูกยึดพม่ามายึดแล้วก็เราไปรีวิวสถานที่ที่ขึ้นมาโอเคอันนี้ก็เป็นตัวที่เป็นแผนผังเห็นนะจะเห็นว่ามันจะมีเส้นน้ำที่วิ่งมาชัดเจนนะครับอันนี้จะดูเหมือนเรียบนะแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นภูเขาสูงขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็น้ำก็จะไหลลงจากทิศตะวันตกนะครับลงทิศตะวันออกลงไปถึงข้างล่าง So it's quite clear to see the direction, like water coming down from the top of the mountain from west to east and into the city. โอเคเวลาเรายื่นนะฮะเวลาเรายื่นเนี่ยเราจะต้องแยกแผนแมปมา2โซนด้วยกันคือโซนที่เป็นคือตอนนี้เรามี property boundary 2อันนะครับก็คือโซนที่1กับโซนที่2แล้วก็เลยต้องทำแมปแยกขึ้นมาอันนี้ผมก็จะโชว์ให้เห็นเร็วๆนะครับว่าแมปที่เป็นตัว Eastwood Town นะครับนี่คือบริเวณที่เราเลือกที่จะกำหนดขอบเขตที่เป็นเส้นสีแดงนะครับอย่าหลงนะครับเส้นสีแดงนี่คือขอบเขตระหว่าง buffer zone ข้างในนี่ก็คือเป็น property boundary นะครับนี่เป็นลำขวายไปจนถึงแม่ข่าเราแม่ข่าจะวิ่งอ้อมไปถึงข้างบนตรงนั้นก็จะเป็นหนองบัวใหญ่ซึ่ง sadly ตอนนี้กลายเป็น
กลายเป็น property ของใครของคนไปแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายเป็น1 ใน 7ชัยภูมิเวลาผมเลคเชอร์ที่ไหนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเราต้องสู้ให้มันยังคงอยู่นะครับแต่ตอนนี้มันก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันตื้นเขินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าใครเคยไปแถวตรงเจตรงจริงใจมาร์เก็ตนะครับเห็นว่าเขาล้อมรั้วไว้อันนั้นคือที่สุดท้ายที่เหลือแล้วรู้สึกว่าได้ออกโฉนดไปแล้ว ก็ครับก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ So he's talking about some of the details of this new. This is the latest proposal that's being submitted for Chiang Mai's World Heritage. on zone 1 for zone 1 for this historic area. And you can see it follows not just the plan of the city, but also like water. And then this is a sort of like the canal that runs around most of the area of the old city. And he's saying it's actually quite a shame because there's some historic, what do you call it, like reservoirs or sort of water holding areas up in the northeast corner that are now pretty much completely private property and are not likely to be preserved in any way. They're most likely going to turn into buildings or apartments or whatever. But historically, they were always a sort of source of water for the city. ครับอันนี้คือตัวซัตเทอร์ไลท์นะครับที่จำลองก็จะเห็นว่าในแง่ของ urban design เราเรียกเป็นเกรนของเมือง urban grain นะว่า urban grain ของเมืองจะเห็นเลยว่ามันยังคงเป็น domestic อ่ะคือมันจะเห็นเป็นจุดๆเวลาคุณคำว่า grain คือเราคิดถึงว่าเวลาข้าวสารอยู่ในกระสอบอ่ะมันจะมี grain ในลักษณะเดียวกันก็คือจะเป็นจุดๆอยู่นั่นหมายความว่าเชียงใหม่ยังมีความเป็น domestic อยู่คือจะมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ไม่ใช่ลองดูเกรนใหญ่นี่คือเกรนของสนามกอล์ฟที่พิมานนะครับเห็นว่าเมื่อมีเมกะโปรเจกต์ใส่เข้ามาในเกรนของเมืองจะเปลี่ยนทันทีนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีว่าเชียงใหม่ยังคงมีเกรนนั้นอยู่ครับ So you can see from this top-down map that he's talking about the city still has a very granular character, that it's made up of very small grains, individual homes, very small domestic residences, and not so many large blocks that are going to be big projects like malls or stadiums or things like that. So in that sense, the life of the city, to some extent, is still fairly well preserved. อันนี้ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับเป็นตัวโซนที่2ก็ property ที่2ก็คือเป็นบริเวณที่มันเป็นออสเตรเลียส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าจะเป็นส่วนมากก็จะมีแค่บริเวณที่มันเป็นตัววัดนะครับแล้วก็มีพระราชวังนะครับอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีชุมชนนิดหน่อย And so this mountain sort of zone associated around the temple, but it's not just the temple. It's quite a lot of forest. It's very mostly forest. There's very few structures here. There's a temple, there's a royal palace, and then there's just a few small communities. But mostly it is forest property. อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับลูกตัดนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเส้นสีเขียวนะครับก็ลูกตัด A กับ B ที่เป็น cross section จะเห็นเลยว่าดอยปุยนะครับแล้วก็ไล่มาวัดพระธาตุสุเทพนะครับแล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็เป็นที่ราบลงไปจนถึงบริเวณเมืองเชียงใหม่แล้วก็ไปจนถึงแม่น้ำปิงเห็นไหมว่ามันชัยภูมิของเชียงใหม่นี่ไม่ธรรมดามากๆนะครับ And so you can see the sort of the gradient and the grade of the physical presence of Chiang Mai, where it is, and the elevation. And you can see how geographically it's quite unique and quite suited for human residence in terms of food protection, all these necessities. โอเคอันนี้กลับมาที่ตัวความตั้งใจหรือการสานต่อของทีมนะครับในการยื่นมรดกโลกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ process ต่างๆนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเครือข่ายที่มันเกิดขึ้นอยู่3แกนด้วยกันในระดับนานาชาติถ้าใครทำเรื่องยูเนสโกก็จะต้องคุ้นเคยกับ3คีย์เวิร์ดนี้ก็คือว่ามันจะมีกลุ่มแรกคือกลุ่ม e-commerce นะครับ e-commerce ก็คือเป็นเหมือนกับถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือสภาการโบราณสถานระหว่างประเทศ e-commerce นี่จะเหมือนเป็นพวกสภาอาจารย์จะพวกผู้เชี่ยวชาญ expert ต่างๆนะครับจะรู้เรื่องเก่ารู้เรื่องวัดรู้เรื่องเจดีย์รู้เรื่องพืชพันธุ์นะครับรู้หมดทุกอย่างแม้กระทั่งอวกาศเป็นมันจะมีตัวหนึ่งที่พูดถึงจักรวาลด้วยนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือ IUCN นะครับ IUCN นี่คือจะดูเรื่องธรรมชาติอย่างเดียวกับทรัพยากรเพราะฉะนั้นเนี่ย2อันนี้จะดู2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันก็คือทางวัฒนธรรมเรายื่นนะครับกับแหล่งมรดกทางธรรมชาตินะครับพวกเขาใหญ่โรงพยาบาลเย็นของบ้านเราก็จะอยู่ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้น IUCN เนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มอาจารย์ที่จะมาเช็คเรื่องของnatural
ทั้งหลายนะครับและสุดท้ายนี่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่มเรียกว่าเป็นกลุ่มชื่อไอครอมนะครับหรืออีครอมเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับศูนย์ระหว่างชาติในการศึกษาอนุรักษ์ต่างๆพวกนี้จะทำเรื่อง education จะมีการอบรมมีการจัดแทงโก้กันระหว่างที่ประเทศที่ได้รับลิสต์แล้วอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการตั้งญี่ปุ่นจะเยอะมากแต่ญี่ปุ่นก็จะเป็นศูนย์กลางของอีครอมเลยในการจัดอบรมต่างๆพวกเราจะต้องบินไปเรียนรู้กับเขาทำในการอนุรักษ์อย่างไรอันนี้คือเป็น3แกนหลักครับ So these are the three main elements of the UNESCO structure that they have to go through to try and get World Heritage City approval. ICOMOS, International Council of Management Sites, and this is full of academics and experts who are focused on the history, cultural preservation, archaeology, and then the second one, IUCN, is very much focused on like natural resources. And so he was saying that, for example, some of the big like Khao Yai, which is a big national park in Thailand, falls under their sort of looking over. And then finally we have ICROM, which is very focused on code. And he's saying that actually in ICROM, the Japanese experts are quite prevalent. So there's actually quite a lot of expertise in the cultural realm that is in Japan. กับแล้วพวกนี้ก็จะเป็นพวกที่มาประเมินทั้งหลายล่าสุดเขาใหญ่กับอยุธยากำลังตอนนี้โดนใบเหลืองอยู่นี่เป็น endangered list นะครับซึ่งพวกนี้ก็ถ้าเราขึ้น list แล้วก็จะมีการตรวจ So and these are the auditors for places that have heritage status. For example, Ayutthaya is sort of in danger, maybe losing its status because it has so much kind of building. Yeah, and then or Khao Yai, for example, falls under IUCN natural heritage. เพราะฉะนั้นรุ่นได้ลิสต์เราไม่ใช่แค่ได้รับสบายนะทุกปีเราต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าเขาใหญ่นี่โดนเพราะมันมีencroachment ของ development นะครับเข้ามาลุกล้ำมากส่วนอยุธยานี่เป็นว่าน้ำท่วมปี5556ก็เลยวัดชัยวัฒนารามโดนน้ำท่วมหมดเลยนี่ทางรัฐบาลไทยไม่สามารถที่จะไปตอบได้ว่าเราจะแก้ยังไงเราจะรักษาเขายังไงก็เลยโดนขึ้นนิดนึงเป็นใบเหลือง So this sort of warning status that both Khao Yai and Ayutthaya have received are really from, in the case of Khao Yai, it's from private encroachment on the land, people building resorts and all this other kind of stuff. So it's really threatening the whole point, the natural resources there. And in the case of Ayutthaya, the case there is really heavily from the effect of the big flooding in 2011. The flooding there did quite impacted a lot of the sort of historical sites, archaeological sites, historical sites there. So, and then sort of the Thai government has sort of been able to come up with a good solution or answer to the problems needed to restore and preserve them. ซึ่งก็เขาก็คีย์โพสต์ไปเรื่อยๆก็จะเรื่องทุกปีก็ต้องมาอธิบายแต่ก็อธิบายไม่ได้ทีก็โดนเรื่องไปเรื่อยๆก็จะมีให้ประมาณ5 ปีมันถ้าเกินกว่านั้นก็จะเริ่มพิจารณาแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็ยากอาจจะได้ใบแดงพอใบแดงปุ๊บเนี่ยก็จะโดนถอนจากลิสต์เลยซึ่งในที่ Dresden ในเยอรมนีเคยโดนไปแล้ว So the system of auditing is really seems quite regular every year, and then if you are warned for a consecutive period of about 5 years, then you can really be pulled from the list. And he's saying that, for example, Dresden in Germany was pulled from the heritage list. ซึ่งจะขยายความนิดเดียวก็คือว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่าหลายๆคนก็บอกว่ายูเนสโกไม่ใช่เป็นพ่อเรานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นพิสูจน์ได้เพราะว่าคนเยอรมันคนในเดรเซนเขาเลือกที่จะเอาสะพานคือเขาจะสร้างสะพานนะครับข้ามแม่น้ำซึ่งไอ้แม่น้ำมันเป็นวิวที่สวยงามมากแล้วมันอยู่ในคานาเลโตในเพนติ้งคานาเลโตนะครับซึ่งพอเขาเปลี่ยนมาทำสะพานข้ามเพราะว่ารถมันติดอ่ะมันต้องไปอย่างเงี้ยพอรถติดไปปุ๊บเนี่ยคนชาวเมืองก็ได้ประโยชน์เขาก็เลยทำ referendum ขึ้นมาปุ๊บชาวเมืองเลือกที่จะเลือกสะพานไม่สนใจความเป็นมรดกโลกก็เลยโดนเลยครับ So interestingly, in the case of Dresden, you can see there's a sort of battle for control. When something becomes a World Heritage Site, it's kind of like people feel like, well, do we lose control? Who's the boss? Who controls our city? And he's saying in the case of Dresden, the reason that they were removed from the list is that they had a referendum amongst the people that they wanted a bridge over this river because they had traffic problems. But building the bridge would have been pretty much violating all the sort of preservation
rules that UNESCO had set up, but the people chose to build the bridge anyway. So there's still some level of control, but it's a give and take. ก็เลยบอกว่าคือจริงๆแล้วการได้มรดกโลกไม่ได้เป็นของหอมหวานเสมอไปบางทีคนก็ไม่เอาก็มี เป็นต้นนะครับโอเคก็คือในนี้คือ5หลักเกณฑ์นะครับที่ทีมทำก็คือว่าในแง่ของการที่จะนำไปสู่เรื่องของการจัดการระหว่างเก่ากับใหม่ reconciliation ระหว่างโอกับนิวก็คือว่าเราต้องการการจัดการที่มีประสิทธิภาพนี่คือจาก UNESCO นะครับมีการฟื้นฟูสภาพ regeneration นะครับการประเมินมี assessment แล้วก็เริ่ม education area แล้วก็สร้างเครือข่ายผู้นำก็คือเป็นพวกsite manager นะครับสร้างคนอย่างพวกเราที่ตระหนักถึงคุณค่าแล้วก็อาจมีคนรุ่นใหม่ๆเพราะฉะนั้นมันคือการต่อยอดแบบ sustainability คือทั้งรุ่นเก่ารุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหม่เด็กๆนี่คือแกนหลักของ UNESCO ครับ So these are like the five what do you call this? The five needs or things that criteria need to be addressed in determining this World Heritage status. And we have, let's see, effective management, what do you call, preservation or regeneration, and then like estimating what do you threats or effects, impact assessment, risks, and then let's see, building a place for learning, and then building a network of leadership or leaders. เขาใช้คำหรูว่าเป็น capacity building โอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆเพราะว่ามันจะเริ่มปูพื้นไปเยอะเดี๋ยวจะเริ่มเข้าสู่ยุคช่วงกลางอันนี้คือเมื่อกี้ที่คุยกันถึงเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับอันนี้ทีม UNESCO ได้มองเชียงใหม่แบ่งออกมาเป็นจริงๆแล้วเนี่ยมันหลายยุคมากนะครับแต่เรากำหนดว่าเราจะไฮไลท์นะครับเราจะเข้าไปดูแลอยู่3ยุคหลักๆด้วยกันก็คือยุคแรกคือยุคที่พญามังรายก่อตั้งก็คือคริสตศักราชที่1296ประมาณ 13th century นะครับแล้วก็ยุค2ก็คือที่ช่วงระหว่างยุค1กับยุค2เนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่าเราเจริญรุ่งเรืองถึงขั้นสูงสุดมันมี high golden age ล้านนานะครับแล้วก็โดนพม่านะครับเข้ามายึดนะครับก็คืออังวะเข้ามายึดแล้วก็ประมาณ200กว่าปีเชียงใหม่ฟรีซเลยครับก็คือจริงๆก็เรียกว่าฟรีซก็ไม่ถูกเพราะว่ามันก็มีประวัติว่ามันก็มีคนเข้าอยู่แต่ว่ามันเหมือนเป็นเมืองร้างก็ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จนกระทั่งมาถึงยุคที่ผมพูดไปคือคิงกาวิระนะครับพระเจ้ากาวิระเข้ามาฟื้นบ้านแปลงเมืองก็คือเอาคนกลับเข้ามาเก็บผักใส่ซากเก็บผ้าสิบคือเอาสลาเข้ามายุคนี้แหละน่าจะเป็นยุคที่เริ่มต้นของทางโยโกฮาม่าขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยเชียงใหม่ประมาณ500กว่าปีจนทั้งถึงช่วงเนี้ย200ปีให้หลังในกว่าปีให้หลังเนี่ยก็จะเป็นยุคที่เนี่ยเชียงใหม่ at the moment ณปัจจุบันนะครับว่าคิงกาวิระพัฒนามาจนถึงยุคที่เชียงใหม่อยู่ภายใต้เรียกว่าภายใต้ก็อาจจะไม่ได้100%เต็มเนาะอาจจะเป็นเรื่องของการเข้ามาปรองดองกันแล้วกันใช้คำว่าเข้ามาปรองดองกันกับสยามนะครับ So this is basically laying the sort of historical background of Chiang Mai, which you can basically break into 3 different eras. The first was, we begin with the founding of the city, which was 13th century, right, 1296, and there was a sort of golden age of Lana, maybe a 200-300 year period until it was sort of, what do you call it? Maybe not ransacked, but sort of overtaken by the Burmese and put under sort of Burmese sovereignty, which from the Thai perspective was like the Dark Ages. And so then you go into, so there's that and then you come into the second era of Chiang Mai or Lana, when there's a sort of regeneration of the city with a new ruler, and this what he was talking about earlier, when there's this bringing in of a lot of cultural value, artisans, craftspeople, craftsmanship, and all of the cultural and religious arts were brought into the city and sort of revived the value of the city. And there was just more people. There was just more population. And then finally, this third era would be pretty much the modern era, which is here starting with the modern era, meaning Chiang Mai and the north becoming fully, or almost fully, I guess, a part of today's current Thailand, which is basically about 1940 to now. ถ้าใครรู้ก็คือว่าช่วงสยามประเทศมานี่ก็มันก็มีเรื่องของ colonization เข้ามานะครับในยุคนั้นเป็น period ที่ทั้งคือเชียงใหม่นี่เหมือนเป็นสาวหอมเป็น very nice rose นะครับทุกคนอยากจะเข้ามาเพราะอะไรเพราะว่าเชียงใหม่มีป่าสัก
เชียงใหม่มีความอุดมชุ่มชื้นสมบูรณ์เชียงใหม่ผลิตข้าวได้พม่ามาเพราะว่ามีอังกฤษมาอังกฤษก็จะเข้ามาสมัยนั้นควีนวิกตอเรียนะครับก็ค่อนข้างที่อยากได้ก็คือว่าพยายามที่จะ adopt เจ้าดาราศมีสมัยนั้นเจ้าดาราศมีอยู่ประมาณ10 กว่าขวบก็อยากจะ adopt จริงถ้าเกิดสมมติว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนเนี่ยนะเชียงใหม่อาจจะขึ้นตรงกับอันนู้นแล้วก็ได้แต่ว่าไม่ใช่คิงจุลลงกรณ์ก็คือรัชกาลที่5ท่านเห็นว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วท่านก็เลยแต่งเมียนะครับแต่งเมียก็คือว่าก็เอาเจ้าดาราศมีเป็นชายาซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่มันมากๆถ้าใครอ่านนี่จะแบบว่าสนุกสนานเพราะว่ามันเป็นการยื้อกันระหว่างสยามอยู่ข้างล่างแล้วก็พม่าอังกฤษอยู่ข้างบนเพื่อจะแย่งเชียงใหม่แต่สุดท้ายเชียงใหม่ก็อันเดอร์สยามแล้วก็สยามก็เลยเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนกระทั่งเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับถึง475เป็นประเทศไทยในที่สุด And just of historical interest and kind of at the same time period as if we're going to compare it to Yokohama was really this big moment for Chiang Mai where he's saying that there was this really contest between who was going to gain ultimate control over Chiang Mai in the north. It was seen as this sort of very big prize. It had teak wood, which at the time was extremely valuable. It still is. It's very rich in agriculture, very good climate for living and for everything. So there was this kind of battle in this sort of colonial era between this fight for contest between the English, who really wanted all these resources and were trying to pull them into their orbit, and between at the time it was Rama V, King Chula Longkorn. And so there was this battle, push and pull back and forth, and we know now who the ultimate winner was. But there's this kind of interesting moment where if things had changed, Chiang Mai could be not part of Thailand somehow. The marriage. Yeah, and การแต่งงานก็เลยเป็นการแต่งงานระดับประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะครับโอเคผมจะไปแล้วอันนี้คือเป็นทีมที่เราทำนะครับแล้วก็ต้องการที่จะสร้างคือเหตุผลของการทำยื่นมรดกนี่ไม่ได้หมายว่าเราอยากจะเป็นมรดกโลกนะจริงๆเราอาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้เพราะในทีมก็คุยกันมาก็คือเหตุผลจริงๆแล้วก็คือว่าเราต้องการรักษาคุณค่าของเมืองเก่าอันนี้คือเป็นประเด็นหลักเลยคือเราต้องการที่จะpreserve นะครับเพราะตอนนี้เชียงใหม่ไม่มีกลไกใดๆเลยที่มีคุณภาพเพียงพอที่จะรักษาเมืองเก่าหรือความเป็นประวัติศาสตร์เมืองเก่าของเชียงใหม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าทริคหรือเป็นเทคนิคอันนึงก็คือการยื่นเป็นมรดกโลกพอเป็นมรดกเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมา 2-3 ปีที่เราได้ทำเนี่ยเวลาเราไปดีลกับทางเทศบาลนะครับเขาบอกว่าจะเป็นมรดกเขามาทันทีคือมันเป็นเหมือนเป็นแบรนด์อะไรบางอย่างที่จะดึงเอา collaboration เข้ามาให้หมดนะครับอันนี้คือเป็นเหตุผลหลักที่เราอยากจะรักษาคุณค่า So why are we doing this? What's the purpose? Really, it's not even what he's saying is it's not even really about we really want to become a heritage city. It's about when you have this special status as a UNESCO heritage city, the brand of that term is almost so powerful that it becomes a really effective tool to preserve Chiang Mai and to preserve this sort of the old traditional ways and this sort of very unique culture that currently there seems to be no effective tool to use to help in preserving these things. Let us start up the collaboration from the public and private sectors. โอเคครับอันนี้ก็ผมข้ามไปแล้วกันคือจริงๆแล้วพอเราทำอันนี้เราก็จริงๆอันนี้ผมพูดมาเร็วไปหน่อยเพราะว่าอยากจะพูดท้าความแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำตอนเฟส 2เนี่ยนะครับเราก็ได้สร้าง5 แกนหลักครับของการจัดการแหล่งมรดกขึ้นมาก็คือมันจะมีอยู่5 ประเด็นนะประเด็นแรกก็คือเรื่องของ community ชุมชนนะครับการร่วมมือกับพลเมืองอันที่2คือแน่นอนเรื่องของตัวอนุรักษ์นะครับและฟื้นฟูเมืองเก่าและก็ดอยสุเทพอันที่3เราเน้นมากเลยคือเรื่องของ transportation การขนส่ง infrastructure ต่างๆนะครับอันที่4เรื่องของการท่องเที่ยวและผู้มาเยือนในพอดีใน UNESCO มันใช้คำว่า visitor นะครับอันที่5ก็คือเรื่องของการรองรับความเสี่ยงคือ risk management ซึ่งนี้จะรวมไปถึงเรื่องของการทำ capacity building ด้วยนี่คือ5 management plan So as you can see, this is sort of wrap it up. This is the management side that's necessary for having a sustainable heritage city. These 5 elements. One is cooperation with the community, preservation and conservation of Doi Suthep, and the old town. Basically the areas that are being submitted for status. And then let's see the transportation infrastructure and transportation management, which is actually a very big one and very sorely lacking at the present.
Number 4, tourism, managing tourism and managing quote-unquote visitors. I guess UNESCO uses the term visitors, tourists. And then the last one is risk management. อันนี้คือไปเร็วๆนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราทำกันบ้านกันมาในทีมก็คือเป็นไทม์ไลน์ของสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของ environmental นะครับเรื่องของ history นะครับ filmmaking เรื่องของ ideology ที่เกิดขึ้น เรื่องของตัวสถาปัตยกรรมแล้วก็เรื่องของ element ต่างๆที่เป็น morphology ซึ่งผมมาชวนเพราะว่าอยากจะไฮไลท์นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันนำไปสู่คุณค่าของเมืองเชียงใหม่ความเป็นโดดเด่นอันแรกก็คือว่าถ้าดูดีๆเนี่ยเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองไตที่แอดวานซ์ที่สุดในศตวรรษที่ 13 วายทำไมเพราะว่าสมัยก่อนเมืองไตเป็นรูปฟรีฟอร์มหมดเลยนะครับเป็นฟรีฟอร์มเป็นหอยสังเป็นวงรีเป็นวงกลมแต่ว่าเชียงใหม่เป็นที่แรกที่เป็น straight line เป็น square จริงๆไม่ได้ square มันเป็น rectangular แต่ว่ามันก็มีหลายคัมภีร์นะคัมภีร์มันบอกว่าจะอยากให้เป็น square คือ 1.6 กิโลเมตรคูณ 1.6 กิโลเมตรแต่บางที่บอกไม่ใช่มันจริงๆมันเป็น rectangular หรือว่าไปนะครับแต่ว่าพอเราศึกษามาพบเนี่ยก็พบว่ามีที่เดียวเท่านั้นในช่วงนั้นนะครับแล้วก็นี่คือความจุดสุดยอดของ urban planning ของเมืองเชียงใหม่ในขณะนั้นซึ่งถือว่าเป็น the most advanced เลยก็ว่าได้ And so looking back at the history of Chiang Mai and preparing this proposal, we found some interesting things. For example, that looking back to the time of even the 13th or 14th century, that Chiang Mai was really in the world of Dai cultures, which are a sort of a bunch of ethnic groups related to each other throughout northern and into Burma and Laos and whatever the region. But it had the most advanced planning in terms of city structure, the physical city. And you can kind of see these small pictures up there that looking, a lot of these other cities that were centers in the Dai world had cities that were sort of more organic, not so well planned, and you can just tell by their shapes that they're not any sort of geometric form. Whereas Chiang Mai is a very clear kind of rectangle square, which was unique at the time and sort of like shows the sort of intentionality of the level of planning that happened even at the time of the 13th, 14th century. สมัยนั้นนี่คือเมืองที่คิดเป็นเมืองไตเนี่ยมักจะเอาคันดินไปแปะไว้กับเส้นน้ำนะก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นเอาไปแปะแต่ว่าเชียงใหม่ที่แรกเลยที่เป็น really urban planning จริงๆอ่ะก็คือดึงถอยเลยออกมาแล้วก็ถอยมาห่างมาจากน้ำ And so one of the big differences is that these older cities had their city walls built right up on the water, right up on the rivers that surrounded or bordered their cities. Whereas Chiang Mai actually withdrew back from the edge of the water, the city wall. So that it's really kind of urban planning in the sense of like designating extra space for further use or for food or for residential or whatever. ใช่อันนั้นก็เป็นอันแรกที่เราพูดถึงคุณค่าโดดเด่นคือเรื่องของ urban planning อันที่สองก็คือเรื่องของการสร้างรากวัฒนธรรมล้านนานะครับอาณาจักรล้านนาเนี่ยก็จะเริ่มต้นมาเรื่องของ ideology นะครับการมีสะดือเมืองนะครับการมองเมืองเป็นเหมือนกับองค์คาพยพของมนุษย์อย่างเป็นต้นนะครับจะมีสะดือมีหัวเวียงมีท้ายเวียงนะครับมีการเอาไอเดียของ cosmology เข้ามาใช้นะครับแล้วก็มีการบ่มรากในความเชื่อต่างๆมีเรื่องของเสาอินทคินนะครับอินทคินพิลล่านะครับมีเรื่องของการจัดพิธีกรรมต่างๆนะครับนี่คือเป็นตารางที่พูดถึง12 เดือนนะครับใน12 เดือนเนี่ยในรากวัฒนธรรมล้านนาเรามีประเพณีอะไรบ้างนะครับ And another one of the sort of essential elements of what makes Chiang Mai the unique and strong cultural city is this sort of not just the physical framework but the ideological framework and framework of belief and things that are more abstract. For example, having these beliefs in like a city pillar, things that on the abstract level that underpin the physical structures of the city, or having a sort of cosmology, calendar, cycle. So there was this underlying abstract, ability to build on the level of belief and ideology, and then have a more physical manifestation. ซึ่งถ้าให้สรุปสั้นๆก็คือว่าเดิมเป็นผีเป็น animism เป็น ghost เป็น spiritual worship belief and then ก็คือเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการใช้มนุษย์กับผีแล้วก็เป็นเรื่องของพระธาตุก็คือพุทธศาสนาเข้ามาเพราะฉะนั้นนี่คือเส้นของการสร้างบ่มรากวัฒนธรรมของเชียงใหม่ที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างผีพุทธพราหมณ์นะครับ And so the cultural roots of Chiang Mai historically are very tied up with these different phases of belief and culture. Everything from animism and belief in spirits and nature
and moving into a more Theravada Buddhist framework and structure, but being able to weave the two together in an organic and sustainable way. แล้วก็แน่นอนมันก็เลยออกรีเฟล็กมาเป็นสถาปัตยกรรมนะครับเป็นเรื่องเจดีย์เป็นเรื่องวิหารซึ่งตอนที่ทำเราก็ท้อใจมากเพราะว่าเรามองว่าสถาปัตยกรรมในเชียงใหม่เรามันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีผู้รู้อยู่2-3 ท่านท่านบอกว่าดีแล้วก็เป็นผู้รู้ที่มาจากกรมศิลป์นะครับเขาบอกว่าอันที่1ก็คือไทโพโลจีของวิหารต่อซุ้มโจรณะถ้าเราเคยเข้าใจเนี่ยส่วนใหญ่วิหารนะครับวิหารก็คือเป็นตัวเหมือนกับอุโบสถนี่แหละนะครับที่เราเข้าใจกันวิหารเนี่ยมักจะแยกออกมาต่างหากจากเจดีย์นะครับจากสถูปเจดีย์แต่ว่าเชียงใหม่เป็นที่แรกๆที่เอาวิหารกับสถูปเจดีย์มาต่อกันแล้วเวลาเราเข้าไปข้างในเวลาเราเข้าไปในวิหารเนี่ยจะเห็นว่าจะมีพุทธเจ้านะมีพุทธรูปนี่อยู่ข้างในนะฮะอยู่ปลายสุดแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นรูให้เราเข้าไปข้างในเข้าไปในสถูปอีกทีเหมือนเป็นถ้ำนะฮะแล้วข้างในนั้นหลักเป็นพุทธรูปใหญ่ซึ่งจะมีอยู่3ที่เท่านั้นนะที่ในเชียงใหม่ที่มีนะครับ And so this underlying framework of belief sort of informs and sort of lays the groundwork for the physical architectural structures that come up at religious sites, temples, and it seems a bit involved and quite detailed, but there are actual quite unique only to Chiang Mai manifestations of architectural forms. For example, he's talking about it's getting a bit detailed, but Chiang Mai is one of the few places where like the Wihan, which I guess is like the main temple structure. Normally in Thailand, the Wihan and like they'll be separated from each other. But in Chiang Mai, there'll be a sort of continuous connection so that you pass through the Wihan, and then where there would normally be like the main Buddhist figure, instead there'll be maybe like a doorway which takes you into even a further chamber, which is pretty unique, but it's a reflection of all these other things. It's like cave เข้าไปข้างในแล้วก็นอกจากนั้นก็มีเรื่องของอิเลเมนต์ต่างๆเช่นม้าต่างไหมนะฮะเป็นเหมือนกับเป็น architectural elements นะครับ structure แล้วก็เป็นเรื่องของการยกเกตนี่ผมเพิ่งทราบกันเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเองก็มีผู้รู้จากกรมศิลป์บอกว่ามีสไตล์ของเจดีย์ที่เป็นเฉพาะของล้านนาเองเพราะอะไรเพราะว่าล้านนาเอาความรู้จากช่างไม้จากงานไม้เข้ามาใช้กับงานปูนกับงานเจดีย์ทำให้เขามีคิ้วบัวในการออกแบบคิ้วบัวเนี่ยครับยกขึ้นมาเขาเรียกเป็นการยกเกตยกปั้นเกตขึ้นมาจะเห็นได้ชัดเลยว่าเจดีย์ของเชียงใหม่จะมีแบบเป็นควันนะเป็นควันอยู่แล้วเป็นควันก็จะเป็นบัวเลยเป็นลักษณะเดียวกันกับงานไม้เลยนะครับซึ่งนี่สำคัญมากๆand even reflected in some of the very very detailed elements of like for example talking about how can I describe this the sort of the stupa, the pagoda, the jedi main structure of a lot of temples will have these details that really can only come from woodwork. And so he's saying that in the past that the builders of the temples got their learned techniques from people who had a background working in wood, so that you can see this sort of it's like a cornice on these structures that you wouldn't see in any other religious structure in Thailand, and it's really quite informed by the geographical landscape of northern Thailand, which is very much forest. ก็เลยพอเริ่มคุ้นมาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มขนลุกเพราะว่า3ประเด็น3คุณค่าโดดเด่นนี่มันโคตรจะโดดเด่นเลยแหละ ก็คือจะมีเรื่องของผังเมืองที่เป็น the most advanced นะครับเรื่องของการผสมผสาน ideology ต่างๆขึ้นมาบนวิถีชีวิตแล้วก็เรื่องของสถาปัตยกรรมที่มีตัว typology ที่สำคัญซึ่งอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราพบว่าเชียงใหม่ตามก้นขึ้นมาตลอดเราไม่เคย adopt หรือสร้างใหม่เลยเนี่ยยากมากที่ได้รับจากเพราะเราจะเป็นเมืองที่ตามตลอดแต่ว่าพอเมืองเราโตขึ้นมาจนกระทั่งเรา establish uniqueness ขึ้นมาได้นี่ผมว่ามันทำให้เรารู้สึกขนลุกว่าเรารู้ว่าเรามีของดีมากๆแล้วมันควรจะได้รับเป็นมรดกโลก So really, why do these matter? I mean, it's establishing this unique identity of Chiang Mai. That's the most important thing. So in discovering and doing this research and being able to discover these small details or these important differences that at a casual glance you would never know or never realize, you can see that there's actually a quite advanced level of distinct Chiang Mai culture that informs not just the physical structures, but all the different cultural manifestations from the arts and everything. And so that's really important in that Chiang Mai wasn't just like a follower city. It wasn't just a city that was
moving along with the development of some other area or some other capital, but it was really going on its own direction and having its own unique character and culture, as you can see through these things, whether there be the small details or cornice on a temple, but they show that it has a uniqueness that's individual to itself and not anywhere else. แล้วมันก็จะออกมาเป็นตัวนี้เขาเรียกเป็น attributes เวลาเรายื่นนะครับก็จะมี attributes ของ UNESCO ที่ว่าจะมีเรื่องของคาพยพของเมืองมี4แจง5ประตูนะครับมีโบสถ์แล้วก็มีเรื่องของกลุ่มวัดก็จะมีวัดที่โดดเด่นมากๆกับกลุ่มวัดที่อาจจะไม่โดดเด่นมากๆแต่พอมันแพ็คเป็นกลุ่มใหญ่ๆสักประมาณ10กว่าวัดในเวียงเก่าเนี่ยจริงๆแล้วสมัยรุ่งเรืองเนี่ยมีประมาณเป็นเกือบ200กว่าวัดนะครับในเวียงเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าวัดที่เป็นเหมือนกับเป็นของมีค่าที่ต้องเข้าไปดูแลซึ่งมันก็จะนำมาถึงความยากลำบากของทีมต่อไปในเรื่องของ management plan เพราะว่าเมื่อกี้เราเมนชั่นไว้ว่ามันจะมีเรื่องของ authenticity กับ integrity ครับแล้วบางวัดที่ทุกเจ้าท่านแบบว่าสร้างเหมือนกับคอนโดอะไรล่ะอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยครับซึ่งบางทีมันมีปัญหามากๆในเรื่องของการเคลียร์การจัดการ So one of the biggest problems here is in the management aspect, because if you're going to posit the city as a heritage location that's based on this very granular basis of not any one individual thing or place that gives it identity, but it's a collection of many places, then it becomes very difficult to manage all of these many places to maintain authenticity and integrity. โอเคผมก็ไปแล้วครับเพราะเหมือนน่าจะเวลาจะใกล้กันหมดแล้วอันนี้คือจริงตัวนี้ก็จะบอกถึงเรื่องของไทม์ไลน์แล้วก็เรื่องคุณค่าทั้งหมดแล้วก็อันนี้คือแผนสรุปมาว่าทั้ง3คุณค่าคืออะไร outstanding เรื่องของ Thai urban development planning เรื่องของ golden age ล้านนาเรื่องของ rich culture ที่นำไปสู่ diverse people นะครับแล้วก็จริงๆนี่มันเป็นสไลด์เก่าที่เราทำไว้แต่ว่ามันก็เห็นภาพชัดเจนนะว่านี่คือแอ่งที่เป็นจุดศูนย์กลางที่เป็นเราใช้ชื่อคำว่าเป็น formal capital of ล้านนา kingdom formal capital of ล้านนา kingdom ลองนึกภาพว่าถ้าคุณเป็นพญามังกรสมัยนั้นแล้วขี่ช้างขี่ม้าเนี่ยนะขึ้นมาอยู่บนดอยแล้วมองลงไปเนี่ยคุณจะเห็นเป็นนาข้าวเต็มไปหมดแล้วก็จะมีเรือนะครับออกนั้นก็แหล่งน้ำลงไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งแล้วก็เราก็ในทีมเราก็ทำแมสคอตนะครับชื่อน้องฟานก็เป็นหนึ่งในสัตว์บางคนก็คือน้องฟานที่เป็นแม่ลูกกันนะครับฟานแม่ลูกเผือกนะครับที่อยู่ตรงนั้นเราจะไปแข่งคุมะมงเลยครับ So putting together all these different elements that are going to make Chiang Mai a viable candidate for being a World Heritage location. And then from the visual aspect, just imagining, positing Chiang Mai as that this is really this capital city, capital of Lana, capital of Northern Thailand, and imagining that your Meng Rai in the past going up onto Doi Suthep and looking down on your city that's built with this unique structure and surrounded by this sort of very agriculturally rich land with rice and river and abundant water and good for life. So trying to instill that idea into and then coming up with something to package it all into the modern era with maybe a mascot symbol or something. ครับก็722 ปีเนาะที่ผ่านมาผมจะไปเร็วๆนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแสดงแผนที่แหล่งน้ำอันนี้ผมไปนะครับเพื่อจะให้เห็นตัว material ครับแผนที่แหล่งน้ำอันนี้ก็จะเป็นระบบชลประทานนี่คือเป็นตัวแม่น้ำลำคลองที่เรา study มานะครับแล้วก็ไหลเข้าไปสู่เวียงเก่าเชียงใหม่นะครับนี่ก็คือตัวคลองแม่ข่ากับตัวเวียงเก่านี่เป็นน้ำปิง So you can see the water basin of the Ping River here coming down off Doi Suthep off the mountain. ครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นแผนที่ที่เราเป็นคลาสสิกของแผนที่เลยก็ได้ว่าได้นะครับว่านี่คือเป็นองค์คาพยพของเมืองเก่าเขาเรียกเป็น urban morphology นะ morphology ที่เป็นของเก่าก็คือเรื่องของเมืองเชียงใหม่เวียงสวนดอกอ่างเก็บน้ำโบราณเวียงจันทร์ดินสมัยนู้นหนองบัวนะฮะแล้วก็แม่น้ำปิงนะครับแล้วก็ดอยสุเทพ This is sort of a representation of what the original the original city structure was essentially laid out as, and you can see these important reservoirs for storing water, the physical structure of the old city, this important Sodok temple, and then this historical Wiang Jetling, which is also another traditional community and also a watershed area. นี่ก็เป็นแผนที่ที่เขาเริ่มคือพอเริ่มมีวิทยาการในการทำแผนที่มากขึ้นนะครับวันนี้ก็จะเป็นคนที่เจมส์แมคคาร์ทีเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเป็นฝรั่งแล้วก็ทำแผนที่เก่งมากจนกระทั่งได้รับโปรดเกล้าชื่อนะครับพระวิภาคภูวดลนะครับ
จมส์แมคคาร์ธีก็ทำแผนที่แผ่นแรกขึ้นมาของเมืองเชียงใหม่ก็เป็นภาษาอังกฤษก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าสมัยก่อนรัฐประสิทธิ์เป็นยังไงเมื่อก่อนขอบเขตของเมืองมีแค่นี้นะฮะแล้วก่อนตรงนู้นหนองบัวยังอยู่มีสะพานแรกสุดเลยคือสะพานข้ามไปวัดเกตนะครับอาจจะเป็นโขดแตกโขดคุดลาโขดเล็กมันพัฒนามาเรื่อยๆก่อนที่จะสร้างสะพานออกมา So this is the first maybe เป็นแผ่นแรกครับเป็นนะครับเป็นอันนี้เป็นแผนที่เริ่มมีการทำแผนที่อย่างเป็นทางการ Okay, so one of the first sort of formal maps of Chiang Mai made by James McCarthy, who was in English. ที่เป็น publish แล้วก็ print And the first time this is published in a sort of formal publication. อันนี้ก็เป็นผมคงเป็นอันนี้คือเป็นที่เราศึกษาเรื่ององค์คาพยพของเมืองแล้วก็พบว่าเราควรจะมองเชียงใหม่อย่างไรที่เป็น very urban design มากคือเป็นวิธีการทำงานของคนออกแบบชุมชนนะครับก็คือว่าเราดูไปเมืองเป็นยังไงมีรูปแบบของตัว attribute นะครับตัว build form เนี่ยยังไงแล้วมัน on top ของพื้นที่นะครับเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีแนวของตัว community คุมอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ลิงก์ก็ไปหาตัวเจดีย์วัดพระธาตุสุเทพอย่างไรนะครับแล้วก็ทั้งหมดจะเป็นlayer structure ที่จะเข้ามาซ้อนทับกันจะเป็นเรื่องชุมชนนะครับเรื่องของ community นะครับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่มรดกอนุรักษ์นะครับแล้วก็เป็นองค์คาพยพที่เป็น attributes ที่เป็นตัวสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง So this is sort of a quick sketch, urban design sketch out of the sort of layers of Chiang Mai, and he's saying that like built on living tradition, community at the base, and then you have this sort of like planning. And then they have the sort of physical architectural manifestations of the physical city sort of laid over the top, but you can see the different elements of culture and art and ideology, they're all intertwined to sort of different layer of the city. community ที่จะครับอันนี้ก็เป็นแบบที่เราค่อยๆขยายไปเรื่อยๆของไปเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับแต่อันนี้เป็นอันที่อยากจะโชว์เพราะว่าเราไปพบว่าในพม่าเองก็มีพงศาวดารมี text ที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องเมืองเชียงใหม่พอสมควรเหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับหลักฐานแรกๆที่เขาเริ่มมาเก็บของพม่านะครับว่ามันมีเมืองโซนหนึ่งเดียวนี้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเรายังอ่านไม่ออกนะครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นเชียงใหม่ซึ่งเราสันนิษฐานว่าจะเป็นตัวใหญ่ตรงกลางครับ And so even coming from this is a map made in Burmese, so you can see this sort of historical record of Chiang Mai as a sort of a city of note or importance is coming from the other side, from the Burmese side as well, on the other side of the historical. เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยมันมีประเด็นก็คือว่าเราต้องเข้าไปทำเทียบด้วยคือเราต้องทำ comparative analysis เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าสมัยก่อนล้านนาเนี่ยมันมีใครเรคคอร์ดบ้างนะครับมีการเขียนอะไรบ้างเพื่อจะดูว่าไอ้เมืองเหลี่ยมๆเนี่ยในย่านเรามันมีเมืองไหนบ้างที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเราไปดูมันเดเลย์นี่ก็เหลี่ยมเป๊ะเลยนะครับแต่ว่ามันมาหลังเราอย่างเงี้ยเราก่อน So and it's important for doing a sort of comparative study, which is necessary for sort of figuring out what city was important, who was an innovator, who was a follower. For example, I'm looking at the city of Mandalay in Burma. They have a square moat city design, very much the same as Chiang Mai, but Mandalay's is only 150 years old and Chiang Mai is 720. So who is the innovator and who is the sort of imitator? โอเคอันนี้ผมจะไปเร็วๆนำไปเข้าไปสู่ยุคที่จะเริ่มเป็น contemporary part แล้วนะครับว่าอันนี้คือวิสต้าที่ว่าถ้าเราอยู่ตรงเวียงเก่านะครับนี่คือโบสถ์ตรงนี้วิสต้าที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้มันต้องถูก preserve ทั้งหมดความเขียวชอุ่มนะครับดอยสุเทพเป็นแลนด์มาร์คที่เราจะสามารถที่จะสังเกตเห็นได้เรื่อยไปจนถึงแม้กระทั่งฝั่งด้านนู้นของแม่น้ำปิงอันนี้คือเป็นอันหนึ่งที่น่าจะล้อกันกับของเกียวโตหรือแม้กระทั่งยูโรมาว่าวิสต้าหรือวิวพอยต์นี่มันก็คือ public access So again, going back to the idea of the physical, being able to view the view of the city as a public asset that should be accessed by everyone in the city and needs to be protected. อันนี้ก็เลยไปศึกษาเรื่อง access เพราะว่าถ้าดูดีๆเนี่ยเชียงใหม่ก็มี access เหมือนกันก็คือจะมีแกนระหว่างตะวันตกตะวันออกนะครับแล้วก็มีแกนเหนือใต้นะครับที่วิ่ง cross อยู่ And Chiang Mai also has very similar to Yokohama these historical axes of the city from east, west, north, south. แต่เนื่องจากว่าเรามีความเป็นเหลี่ยมเนาะเพราะมันมีเหลี่ยมมันมีด้านปุ๊บเราก็รู้ทันทีว่าจะต้องมีแกนของด้านสู่ด้านนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักการง่ายๆแต่ว่ามันก็ไปล้อที่ผมพูดตอนแรกคือเรื่องของความเชื่อ ideology นะครับวัดเจดีย์หลวงตรงกลางเมื่อก่อนเป็นวัดธรรมดาไม่มีอะไรแต่พอเชียงใหม่อยู่ในยุคที่จะต้องสู้กันกับอยุธยานะครับคิงติโลกราชนะครับกับพระบรมไตรโลกนาถสองท่านเนี่ยสองพระองค์เนี่ย
แสดงความเป็นยิ่งใหญ่ระหว่างล้านนากับอยุธยาทำให้ตรงกลางก็เลยสร้างเป็นเหมือนกับเป็นมอร์โฟโลจีขึ้นมาคือเป็นศูนย์กลางจักรวาล And so even some of the things that you see on this axis are sort of they reflect the ideological or the sort of belief systems. For example, Jedi Luang, which is probably the most famous temple, which is very close to the center of the city. He's saying that in the past actually it was just a normal temple. It wasn't especially important until this sort of contestation began to happen over sort of control of Chiang Mai between these two power centers of Lana and Ya. And so sort of like creating a symbolic universal center based in the heart of Chiang Mai is sort of like cement the importance and sort of a religious symbol as well. It's representative of the historical context. ได้รับสัญญาณว่าตอนนี้ซีโร่ เวลาหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะสรุปสุดท้ายว่าผมจะไปเร็วๆแล้วนะครับว่านี่คือสิ่งที่เราทำทั้งหมดในการศึกษานะครับแล้วก็เข้าไปดูบริเวณคุ้มต่างๆแล้วก็สรุปว่าสถาปัตยกรรมสำคัญอย่างไรจะเห็นว่ามีตั้งแต่วัดนะครับเจดีย์ต่างๆมาจนถึงสถาปัตยกรรมแบบยุคโคโลเนียลนะครับสไตล์แล้วก็อันนี้คือเป็นผมจะทิ้งท้ายด้วยสไลด์สุดท้ายสไลด์นี้นะครับว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยตัวทีมถ้าเราจำโยโกฮาม่าได้เนี่ยจะมี axis มาบนล่างแล้วก็ protect เรื่องของแม่น้ำเรื่องของโอเชียนนะครับกับตัวเมืองเนี่ยของเชียงใหม่เราก็จะเก็บแกนก็คือแกนที่วิ่งผ่านวัดสุนทรกับตัววีเก่านะครับแล้วก็องค์คาพยพทั้งหมดนะครับที่เป็นตัวด้านของตัวดอยสุเทพนะครับแล้วก็จะไหลไปยังบริเวณที่มันเป็น new development คุณจะเห็นว่ามันจะมีสีแดงวิ่งผ่านนั่นคือ super highway นะครับเป็นใหญ่ยักษ์พาดอยู่แล้วก็มีอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นเบอร์เดนอันหนึ่งของมันก็คือ irrigation canal road นะครับที่มันวิ่งผ่าตัวคอริดอร์เลยอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากลำบากพอๆกับสนามบินแอร์พอร์ตอันนี้คือเป็นถ้ามองในว่า city as a heritage นี่มันมีเทรดอยู่มันมี impact ตรงนั้นอยู่3ก้อนที่เราคิดว่าจะต้องเข้าไปจัดการนะครับ So talking about sort of the management of risks or assessing the threats to Chiang Mai's potential to be a heritage city is really these big infrastructure things. Kind of similar to what you're talking about in Yokohama, except in Chiang Mai, they happened. There's this big red superhighway, this 4 to 6 lane road that encircles almost the entire city. And then over here you have this dotted blue line, which is this irrigation canal, which has been around for maybe 40, 50 years. And it sort of divides the city physically off from the mountain to the west. And then also you have the airport, which is like this huge star on the face of the city. And it cut across the corridor. And they're sort of directly cutting across these important, what you're talking about, these city axes, where you have this sort of directionality of the city's life heading in along these corridors, and these are directly threatening them. เพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปก็คือว่าto summarize นะครับก็คือว่าตอนนี้สิ่งที่เราทีมทำมาถึงขนาดนี้เรากำลังเอา5แกนจำนวนที่ยี่พูดถึง management plan เนี่ยเข้ามาจับกับทุก area ละจับกับแผนที่จับกับพื้นที่ว่าตอนนี้มันมี burden อะไรบ้างก็คือ airport เรื่องของตัว irrigation canal ตัวที่มันเป็น super highway รอบๆรวมถึงมันมีเป็นเหมือนกับเป็นเราเรียกเป็น urban void urban void คือนี่มันเป็นที่ของทหารมันเป็น military based area นะครับคือทหารอากาศกับทางบกก็คือบารักตรงนั้นที่เป็นสิ่งแล้วก็เหมือนเป็น void เล็กๆอันหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปจัดการอย่างไรต้องไปหาเรื่อง collaborate กับเขาไหมอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ที่ทีมก็ต้องเข้าไปคุยกับทหารด้วยนะครับว่าจะทำอย่างไรให้มันสามารถทำได้หรือว่าในอนาคตถ้าเกิดairport เรามันแน่นไปแล้ว maybe possible ว่าจะย้ายออกไปนะครับถ้าย้ายไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับรวมไปถึงนี่ผมสรุปเลยแล้วจบเลยนะก็คือว่ามันก็จะมีอันนึงคือ transportation ถ้าใครเคยเข้าไปฟังทีมของท่านอาจารย์ที่วิศวะเนี่ยนะครับท่านกำลังศึกษาเรื่องของตัว tram ตัวเส้นที่มันเป็นเส้น public transportation หนึ่งในเส้นที่จะทำก็คือวิ่งผ่ากลางเมืองคือเหมือนกับเส้นนี้ครับที่วิ่งไปแต่เขาจะเอาทำ underground หนึ่งในเส้นนั้นนะครับจะเป็น tram ที่วิ่งแล้วลงไปใต้เมืองเก่าแล้วไปโผล่ตรงที่มันไปโผล่แถวๆนี้ครับตรงสวนหลวงแล้วก็เลื้อยไปจนถึงผ่านเซ็นทรัลเฟสติวัลขึ้นไปนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่วิ่งมาจากรู้สึกจากมอชอมั้งแล้วก็มาอ้อมอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็มาสนามบินเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเส้น tramway นะครับตัว transportation ตัว airport ตัวการเจริญเติบโตของถนนทางทั้งหมดถือเป็น new development ที่เราจะต้องมา
reconciliation กันระหว่างเก่า And so, looking forward to the future, there's a couple things that are new developments that they might have to find a way to manage, or could be perhaps even opportunities, but also threats. One is there's these sort of, he used the word voids. There's these spaces that are actually occupied by the military. Actually kind of similar to what you're talking about in Yokohama as well. There's an army base here, and next to the airport is a big piece of land owned by the Air Force. And they're just sort of they're sort of disconnected from the rest of the city. And so the future is, would it be possible for that to be reintegrated into the city somehow? Or would they perhaps agree to move elsewhere? And if they were to move out, then how would you put that piece of the city back into the life of Chiang Mai? That's one. The other one is probably the biggest one, is transportation. Transportation has been a long-term problem in Chiang Mai, public transport. And so there's difficulties of how to manage transportation when you have these, natural axes or corridors of the city blocked by existing infrastructure. And then so he's saying that one of the possibilities that they're suggesting is to run a tram, and the tram would go from the area near where we are. We would run west to east near where we are from the Chiang Mai University area, and then once it got to the old city, it would actually go underground and avoid the problem by just digging under the old city and appearing again kind of near the river. It seems like quite a big project. Yes. So and who knows what the feasibility of that is, but that's looking forward. Yeah, so that's the burden, and sorry for the timing because there's so many things I want to talk to you and explain a lot, but halfway through we come up with these difficulties for the future of Chiang Mai as in between the conservation and the new development. So hope you guys enjoy, and there'll be more slides, but if we have time or opportunity, I will do it later. ขอบคุณมากครับ Thank you so much ครับ โอเคครับใครมีคำถามเชิญเลยครับผม ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลแล้วก็การนำเสนอที่น่าสนใจมากตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็มาจนถึงตอนนี้นะคะมีคำถามที่ต่อเนื่องจากที่คุณซึเนลโนดะนำเสนอตอนแรกนะคะอยากจะถาม2คำถามค่ะคำถามแรกอยากจะถามว่าทาง City Government ของโยโกฮาม่าเนี่ยเขา involve การมีส่วนร่วมของผู้ที่อยู่อาศัยในโยโกฮาม่าเข้ามาในเรื่องของ urban design ยังไงบ้างค่ะแล้วก็คำถามที่2จะเป็นการถามซึ่งไปแตกประเด็นเรื่องการเมืองนิดนึงคือผู้อยู่อาศัยในโยโกฮาม่าเนี่ยเขามีความคิดยังไงกับพื้นที่ที่ยังถูกoccupy โดย US military force นะคะ So I will ask a question directly to Mr. Tsuneo Noda first. Yeah, I would like to know, the first question that I would like to ask you is about the participation of the Yokohama residents, right, into the urban design of the city, as well as other community development, right? How the city government involve the residents into the design of the city? That is the first question. And the second question I would like to ask, maybe it's a little bit political issues, right? How the residents think about the area which is still under occupations of the U.S. force, right? That is a question for Kun Tsuneo. Okay. I will keep the question for Ajahn Komson later. Is it necessary to translate? No, you can answer in English and I'll answer. For first question, everywhere I talk about kind of this project in Yokohama, we got kind of such a question about the participants and the residents, and also it's difficult to answer perfectly. But at first, at that time of as I said, charismatic, the mayor appeared in the 1960s. He tried to talk with citizens as much as possible. For example, he held the 10,000 people's discussion symposium for many times.
we call the 10,000 sorry, I forgot in English. So the mayor tried to talk with the residents, and also the urban design division. Before that, the mayor decided to develop establish such a division, urban design, and also with gathering from the private sector, like me, So not to make the team from the inside, from the outside, like professional architects or other sector in about developing city, or so gathering such a person, and so they have a kind of the thinking, they have a usually city government officer forget about the citizen's mind, always thinking about, I don't know, mayor or police, I don't know. But such a private sector person keeps like me, keeps the mind of the citizens. So they planned a lot of symposium, workshop, and international conference about engagement or including the citizen. So I don't know which is the best one, but maybe estimating such a project, always we have to try to engage, and also maybe I hope the lot of citizens think that they can join the such urban design things in Yokohama. So sometimes other city people say the citizen of Yokohama has a very strong civic pride, But on the other hand, they have too strong civic pride. It's sometimes difficult to change something, So, but I think Yokohama citizens is always think about the city, I think. And the second question, actually, I don't know, because, but maybe I can imagine, first, do you know Okinawa's situation? I have heard some. That was so deep, so deep and difficult. Comparing with such a situation, Yokohama's one is not so deep, not so heavy. Yeah, also not light, but how can I say, around the such a army side, I think there is not so many problem between the citizens, different from the Okinawa's one. And only just people can't enter the site, and only just watch inside, and maybe how can I say, all the people know that site was Yokohama's site, but now younger people looks. I think maybe for them such a site looks don't look the site of the Yokohama. So maybe yeah, of course they hope such a site will come back to the Yokohama, but they're totally different from the Okinawa situation, I think. It's okay. Thank you. แปลที่เขาตอบสั้นๆครับคำถามแรกที่ถามถึงเรื่อง
ว่าไอ้คนชุมชนอ่ะคนในชุมชนเมืองโยโกฮาม่าเขามีความคิดเห็นอะไรยังไงหรือมีความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนกับการวางแผนผังเมืองurban design สำหรับพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่นะฮะก็คุณนุตสารก็บอกว่ามันมีตั้งแต่นายกเทศมนตรีที่เริ่มโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เขาพูดถึงใน presentation ของเขาตั้งแต่ประมาณ 60 นะก็มีการจัดซิมโพเซียมที่เขาจะเรียกว่าหมื่นเสียงก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าจัดประชุมใหญ่ที่ใครก็ได้คนที่เป็นคนในชุมชนก็สามารถที่จะมาออกเสียงออกความคิดเห็นคุยกับคนที่เป็นเจ้าที่ของเทศบาลหรือของรัฐได้แล้วก็มีการเก็บข้อมูลความคิดเห็นของคนในชุมชนแล้วก็เอาไปใส่ในการวางแผนอะไรของเขาในการดำเนินงานโปรเจกต์ต่างๆของเขาและเพื่อที่จะเกิดผลประโยชน์กับคนส่วนมากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็เพราะฉะนั้นมีการจัดเป็นตั้งเป็นสำนักขึ้นมาโดยเฉพาะเลยอันนี้ก็สำคัญก็มีการจัดขึ้นมาเป็นออฟฟิศเฉพาะการเก็บข้อมูลแล้วก็จัดดีไซน์ที่จะคำนึงถึงการส่งผลกระทบหรือการสร้างผลประโยชน์ให้กับคนในชุมชนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญก็คือบทบาทของคนอย่างเขาที่เป็นนักออกแบบที่ไม่ได้เป็นข้าราชการเพราะเขาบอกว่าการทำงานของรัฐบาลญี่ปุ่นการที่จะยื่นมือแล้วก็แบบเชิญชวนคนนอกวงการนี้เข้ามาทำงานค่อนข้างสำคัญเพราะว่าคนที่จะทำงานในนอกวงการราชการเนี่ยก็จะมีคนละมุมมองแล้วก็จะมีความคิดเห็นแล้วก็จะมีการทำงานที่ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะพอสมควรแล้วก็จะมีการนึกถึงแล้วก็คำนึงถึงคนในชุมชนมากกว่าคนในราชการต่างๆที่เขาบอกว่าคนอย่างนี้ก็จะมี culture ของเขาเองที่ก็จะคิดแต่เรื่องนโยบายงบประมาณผู้ใหญ่ผู้โตอะไรเงี้ยแล้วก็จะค่อนข้างจะมองข้ามคนเล็กน้อยที่อยู่ในระดับลากยากก็ว่าได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องที่พูดถึงคนโยโกฮาม่านั้นคิดยังไงกับการที่มีปัจจุบันยังมีทหารของสหรัฐใช้พื้นที่เป็นเบสเป็นฐานของเขาในตัวเมืองนะพื้นที่นั้นนะก็ถ้าเทียบกับสถานการณ์ในโอกินาวาซึ่งเป็นอีกจังหวัดหนึ่งของญี่ปุ่นที่น่าจะรู้กันว่ามันมีฐานใหญ่ของฐานอเมริกาฐานอากาศฐานเรือตั้งอยู่ในนั้นหลาย10 ปีมาแล้วแล้วก็มีความสัมพันธ์กับคนในชุมชนค่อนข้างไม่ดีถึงแย่ในบางช่วงถ้าเทียบกับนั้นก็situation ที่โยโกฮาม่าก็ถือได้ก็เบาพอสมควรคนในชุมชนก็ไม่ได้เห็นว่ามีปัญหาอะไรกับคนที่เป็นฐานอเมริกันอยู่ในนั้นอาจจะเป็นเพราะจำนวนคนเจ้าหน้าที่ที่เป็นฐานสหรัฐที่อยู่ในนั้นค่อนข้างน้อยถึงน้อยมากด้วยซ้ำแล้วก็มันไม่ค่อยจะมีส่งผลกระทบต่อชีวิตของความเป็นอยู่ของคนในชุมชนด้วยนะครับany more question มีใครมีคำถามไหมครับถามได้พูดถึงถึงไหมถึงมั้งถามไปได้ก่อนเลยครับผมเช็คก่อนครับมันไปไม่ถึงนะครับ I think my question echoed to the professor just asked before. My question is for Professor from Montreal. As you mentioned many times that ethnicity of the management problem is the key issue in the initiative. So my question is how the native people from Chiang Mai perceive the initiative, because I feel the perception from the people here definitely has a very huge impacts on the morale of the community who is pushing forward this initiative for years. So yeah, this is my question. โอเคครับก็เวอร์ชันย่อชาวเชียงใหม่เขามีความคิดเห็นอะไรยังไงกับการที่จะผลักดันและก็รณรงค์ยื่นขอเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลกนะ It's a very good question นะครับคือเป็นขนาดที่เพราะว่าในช่วงเฟสที่2ที่เราเริ่มนะครับเราเริ่มที่จะสร้าง management plan เนี่ย
เราไม่ใช่แค่เป็นแค่เฉพาะอยากจะทำอะไรก็ทำแบบเราเรียกกันใน urban design ก็คือเป็น top down policy เนาะเราไม่ใช่เป็นยักษ์ใหญ่หรือเป็นคนที่มีอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้าหาชุมชนก็เลยสร้างรูปแบบที่เรียกว่าเป็น public participation process ก็คือว่าเราจะเข้าไปหาชุมชนถ้าเราดูในรูปนี้ครับก็จะพบว่าจะเห็นเลยว่าชุมชนที่มีอยู่นี้นะครับในบริเวณนี้มีอยู่ทั้งหมด10จริงๆเนี่ยมัน14 13 14ก็บอก13 14ประมาณนี้นะครับแล้วตรงนี้อีก11เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกชุมชนที่เราเข้าไปเราไปทำ public participation เข้าไป present ผมแล้วก็ไปเข้าไป present กับทุกเจ้าใช้วัดให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปถึงหาชุมชนเนี่ยทำให้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เขาได้รับรู้นะครับรับทราบได้ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วคนเหล่านี้ก็คือเขาเรียกเป็น stakeholder เขาเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่ก็คือว่าคนรอบนอกเนี่ยเป็นสิ่งที่เรายังไม่เข้าถึงเรายังไม่ไปหาคนที่อยู่บริเวณรอบๆนอกที่เป็นถนนวงแหวนนะครับแม้กระทั่งรอบ2รอบ3เนี่ยคือพ้นจากซูเปอร์ไฮเวย์มาเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้รับทราบถ้าไม่ใช่เป็นคออนุรักษ์ตัวยงนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น challenge อันหนึ่งของเฟส3ในการที่เราจะทำครับ So basically, and trying to answer the question is like what designing a management or a process for in this current phase of the proposal, which is phase 2, trying to find a way to get the public as involved as possible in the management plan, which these things tend to be very top down, and so finding a way to get away from this very top down sort of command structure, and he's saying that like involving stakeholders with consultations with communities. I said there's 14 different. Okay, inside this question is about between 13 and 14 because there's one in the center that they split, and 11 from the moat Okay, area. so 13, 14 communities from the inside of the moat and another 11 from the outside area. And so talking with community representatives means everything from talking from like a village headman to like important monks, teachers, people who are maybe local business owners, this type of thing. And then saying that the response overall has been very positive, but with the caveat that this is still only people in this direct old city area. So as far as how Chiang Mai people, quote unquote regular Chiang Mai citizens who live in other parts of the city, and the city is quite expanded now, so that people who live 20-30 kilometers away now are part of Chiang Mai community. How do they feel about this? Are they even aware? Do they agree? Do they disagree? It's still, that's the next challenge. Actually we did some poll about that, but mostly that we do some survey is within the stakeholders group first. So that's why we didn't do, but there's some very crucial one is the people who live around here. It's kind of like in-tribe people. They're really concerned about that so much. And once time that we organize a public participation inside Wat Chediluang, they travel from the top of the mountain to listen to us. So surprisingly, and then they want to get involved with us. So it's quite interesting. ในกระทั่งคนที่เป็นชาติพันธุ์ที่ชุมชนเขาก็จะอยู่ค่อนข้างบนดอยโดยทางลำบากเขาก็ยังลงมาเพื่อที่ร่วมประชุมครับ Any more question? Yeah, okay. You want to use the microphone? Yeah. Okay. First of all, thank you very much to everyone involved tonight. My question is, can you speak to some of the challenges and also how you overcame those challenges around coordinating the multiple bodies involved within, Chiang Mai government and the national government, how that process worked and what your lessons learned are? ก็ถามว่าความอุปสรรคหรือความท้าทายในการที่จะประสานงานระหว่างองค์กรหรือภาคเจ้าหน้าที่ภาครัฐในจากองค์กรต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับการที่จะยื่นให้เชียงใหม่เกิดเป็นเมืองมรดกโลกมันมีอุปสรรคอะไรบ้างแล้วก็ manage ยังไงกับ challenge ตรงนี้นะ เป็นภาษาไทยเนาะคือก็เป็นอันนึงที่ good question คือ
ต้องเริ่มต้นก่อนว่าเชียงใหม่การผลักดันมรดกทีมมรดกเนี่ยเกิดจากชาวบ้านเกิดจากชุมชนนะครับแล้วเราไปได้เงินไปของเงินมาจริงๆมันก็คือ University มชที่ได้เริ่มต้นแต่ก็จะมีทีมที่เป็นทีมชาวบ้านซึ่งเป็นกลุ่มเรียกกลุ่มรักบ้านรักเชียงใหม่นะครับกลุ่มจำชื่อไว้แล้วคนตัวเล็กนะครับกลุ่มดาวดอยกอยเวียนกลุ่มคนตัวเล็กกลุ่มเมืองเย็นคือมันจะมีกลุ่มที่เป็น NGO รอบๆเชียงใหม่อยู่ซึ่งจะเป็นเครือข่ายเดียวกับทีมที่กำลังทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะบอกได้เลยว่าเชียงใหม่เริ่มต้นจากbottom up นะครับจาก bottom up แต่ว่าโอเคเราได้เงินจากอบจ.เราได้เงินที่จะมาสนับสนุนนะครับเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3ได้จากอบจ.เพราะนั้นเนี่ยมันก็ partially เนี่ย money หรือ fund เนี่ยมาจาก local government แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้รับการสนับสนุนจาก national level เลยเราเริ่มมีความสำคัญมากขึ้นเขาก็เลยมาหาเราอันนี้พูดแบบว่าได้ขอด้วย แต่ว่าคือก็พูดได้ครับก็คือว่าพอเราเริ่มประกาศตัวเองมากขึ้นเรามีน้องฟานเรามีแมสคอตเขาก็เริ่มน่ารักน้องฟานน่ารักมาดูหน่อยเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะเขาก็เริ่มลงมาเรามาต่อท่านมาผมจำได้ว่าผมไปพรีเซนต์งานเนี้ยกับท่านต่อหน้าท่านรมต.วัฒนธรรมนะครับของชาติเนี้ยแบบสั่นมากเพราะว่าท่านก็จะแบบว่ามันไปได้หรือยังมันคือเราจะรู้ว่าได้ดีว่าเขาการประเมินอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังกลางๆเขาก็ไม่ได้สนับสนุนเต็มที่แต่เขาก็ไม่ได้ reject สักทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไปตอนนี้เขากำลังทำนครพนมอยู่นครพนมนี่กำลังจะยืดและอันนี้คือ fully support by the national government เลยนะก็คือว่าเขากำลังดันให้พระธาตุพนมเข้ามรดกโลกให้ได้ในขณะที่เชียงใหม่ก็โอเคอยู่เริ่มเองเหรอก็เดินไปสิ่งต่อแต่ไปซึ่งอันนี้ก็เลยเห็นภาพว่า local government เข้ามาช่วยคนจากวัฒนธรรมทำจริงแต่ยังไม่เข้าไปถึง national level เนี่ยครับ So answering the question about what are the obstacles or challenges in sort of pushing the World Heritage status forward for Chiang Mai, that is as far as like the involvement of like government agencies, right? I mean, it's a challenge. One of the main challenges right now is that the effort so far has been very bottom up, pushed very much by Chiang Mai academics, pushed by local conservation groups, pushed by local citizen groups, pushed by a lot of these local non-profits and NGOs and CSOs, and based on everything from community interest to cultural conservation. So to some level there's a local administrative, there's the provincial administrative organizations, and he says that they've received some budget from them so far for the studies and everything's happened so far. But so far from the national level, not yet. Not any opposition, but no concrete support. And and then at the personal level, the Minister of Culture will ask like, oh, how's that going along, and what's happening with Chiang Mai, so that they know it's on their radar, they're interested. But at the national level, Ajahn was saying that they're actually much more focused on Nakhon Phanom, pushing, which is in northeastern Laos, and it's near the Lao border, or in northeastern Thailand near the Lao border, and it has a very famous temple, JD, and it's very much trying to push that location for heritage status, and that is sort of occupying all of their resources, I suppose, at the moment. So, we can see. แต่ก็ไม่ได้น้อยใจนะครับเราก็จะสู้ เราก็จะลุยแต่ว่าคือเพิ่มเกิดนิดนึงครับก็คือว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเราเริ่มที่จะใช้เงินตัวนี้ครับที่ได้จากอบจ.เนี่ยfunding ให้เราไปประชุมยูเนสโกมรดกโลกด้วยนะครับเมื่อปีนู้นที่คราคอฟที่ผมวันนี้พูดถึงคราคอฟโปแลนด์เพราะว่า 2 years ago ครับเขาจัดที่นั่นแล้วก็ล่าสุดเขาจัดที่จำชื่อไม่ได้แล้วบาเรนที่บาเรนซึ่งพอเราไป2 ครั้งเนี่ยแล้วเวลาไปเนี่ย government ต้องไปเพราะว่า ministry ต้องไปอธิบายเรื่องเขาใหญ่กับอยุธยาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไปเจอกันพอไปเจอกันเขาถึงได้recognize ว่าเชียงใหม่กำลังทำอยู่นะเชียงใหม่พยายามมากเลยต้องส่งคนเป็นขนาดนี้ก็เลยมี network เกิดขึ้นนะครับซึ่งคิดว่าเฟสหน้าน่าจะเริ่ม So having local government support, just budgets to be able to travel to these UNESCO heritage meetings in Krakow, in Bahrain, for a few years continuously. At those meetings, because Thailand has other heritage locations already, so there's government representatives there. So of course some networking happens. So
that also is an important part of sort of pushing the issue onto the government, the national government's radar, and at least right now, informal recognition, and if anything formal is going to happen in the future, at least the groundwork is being set for it now. แล้วตอนนี้มีอยู่ประมาณ5 หรือ 6 ไซต์ที่บน tentative list waiting อยู่ตรงนี้ครับที่จะยื่นในประเทศไทยแล้วนะมีอยู่ประมาณ6ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ6 tentative list ที่รออยู่แล้วเขาให้ยื่นแค่โควต้าปีละ1 So there's 5 or 6 tentative sites just from Thailand on that UNESCO list, and you only get one a year. So I guess there's a queue. There's a bit of a waiting list. So we'll see what happens. And any more questions? มีคำถามครับผมอาจารย์ฮะเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ2 ปีก่อนใช่ไหมครับก็ไอ้ขอบเขตมันรวมถึงลำพูนด้วยมันเกิดอะไรขึ้นคือabout ลำพูนquestion เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแค่แผนอนุรักษ์ครับเมื่อก่อนเป็นแผนอนุรักษ์ซึ่งเขาทำเป็น Twin City เขามีไอเดียว่าจะทำเป็น Twin City คือว่าจะมีเชียงใหม่และลำพูน is like Twin City นะครับคู่กันแล้วก็จะมีการพัฒนาเป็นเหมือน corridor วิ่งในแกนทางเหนือใต้แต่รู้สึกว่าผู้ว่าท่านผลักดันถ้าจำไม่ผิดนะครับผมขออนุญาตก็คือท่านเสียคือที่ตกเครื่องบินนะครับที่ท่านว่าผมจำชื่อท่านไม่ได้รับเตชันครับใช่ครับท่านก็เลยโปรเจกต์นี้ก็เลยหมด So the question is about there was an idea a few years ago about having a sort of twin sister city proposal to the heritage. More than 20 years ago. Oh, more than 20 years ago. Okay, so it's quite a long time ago. Of having Lamphun and Chiang Mai, these sort of sister cities, and having a sort of north-south corridor of culture and heritage. Actually, one of the government officials who was pushing the idea actually died in a plane accident. Yes. So a plane crash. In a plane crash. So that kind of the project seems to have ended with him. Yeah. Do we have time? Yeah. So just from the Chiang Mai presentation, I'm getting the sense that there is like a pursuit of authenticity, and also there is like a constant like search of meaning in these architecture or spatial anchors that you find within the old city. So my question is, looking ahead, with this very old cityscape, how does it reflect the modern psyche or the modern identity of Chiang Mai people, and like how is that incorporated into the structure of the city? เป็นคำถามก่อนก็ถามถึงเชียงใหม่ในปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรคือในเมื่อจะยื่นให้เป็นเมืองมรดกโลกที่จะก่ออยู่บนพื้นฐานที่เป็นวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ซึ่งมันขัดข้องกับความเป็นอยู่ของชาวเชียงใหม่ในปัจจุบันไหมแล้วก็ในแง่เรียกว่าอะไรดีครับไซกี้เชียงใหม่เมืองเชียงใหม่ในความคิดของชาวเชียงใหม่กับสิ่งที่ยื่นไปในคำยื่นที่จะขอเป็นเมืองมรดกโลกนี้มันตรงกันหรือขัดข้องกันหรือเปล่าถูกไหมครับ Is that about right? Close enough. คือมันก็มีความพยายามอยู่ครับอันนี้เป็นอันที่กำลังคือมอเตอร์ซิตี้มันก็ไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้มันก็มีคือจริงใจผมว่าอย่างที่คุณสุริยพูดคือเบสผมว่าเป็นเบสurban design ที่มาจากการมอง new city as a background เพราะฉะนั้นเนี่ยthe past เป็น just context คืออดีตเป็นแค่ context ที่เราจะต้องเข้าไป consider เฉยๆหรือ reconsider เฉยๆสำหรับการออกแบบชุมชนครับนั่นคือฐานผมไม่ได้เป็นนักอนุรักษ์ใดๆทั้งสิ้นเลยแต่พอมาจับงานนี้ทำให้เราเห็นว่ามันมี opportunity อะไรบางอย่างที่ dynamism ของเมืองเนี่ยมันสามารถไปด้วยกันได้ในแบบเชียงใหม่ที่เก่ากับใหม่คู่กันไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย reconciliation หรือว่า negotiation กันระหว่างโอกับนิวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมว่าเชียงใหม่ต้องมีเลยไม่มีไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีราก700 กว่าปีฝังอยู่ตรงนี้มันเป็น context ที่เราจะต้องคิดถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำ urban foresight เราทำ scenario เมืองเราคิดถึงไกลๆเราจะเป็นแบบ IT city ไงเราจะไปเป็น creative city เนี่ยอย่าลืมรากนี่คือสิ่งที่เราคิดกันอยู่นะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง
ผลักดันออกทีนี้มันมีหลายๆด้านให้ผลักดันด้านหนึ่งในแง่ที่เป็นสถาปนิกก็คือว่าสถาปัตยกรรมทำไงให้การ reinterpret new style ของ architecture นี่ที่มันสามารถ combine ระหว่าง spirit ของล้านนากับ new modern หรือ new development ได้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่อย่างคุณเจริญทำเนี่ยผมว่ามันเป็น new program แต่ old building อย่างเงี้ยหรือว่าเป็น new building แต่ไป support old spirit อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าตรงนี้มันยังเชียงใหม่มันยังไม่เกิดมันมีทฤษฎีมากมายครับพูดถึงเรื่องของ genius loci พูดถึงเรื่องของcritical regionalism นะครับวิกฤตลักษณะเฉพาะถิ่นอะไรเงี้ยแล้ว architecture มันควรจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างให้มันยังคง respect ของเก่าได้อันนั้นเป็นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องสุดท้ายอันที่สองคือเรื่องของเมืองนะครับเรื่องของเมืองในตอนนี้มันมีการออกกฎเทศบัญญัติในการควบคุมบริเวณที่มันเป็นตัวเขาเรียกเป็น core zone ก็คือ property boundary แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวเทศบัญญัติที่เราเริ่มต้นแล้วก็แบ่งไว้ทั้งหมด4กลุ่มด้วยกันคือกลุ่มที่เป็นตัวแกนกลางกลุ่มรอบๆคูเมืองกลุ่มที่เป็นบริเวณที่มันเป็นกำแพงดินแล้วก็กลุ่มที่เป็นไม้ขาวที่วิ่งไปเพราะฉะนั้นอันนี้คือกฎเทศบัญญัติที่ควบคุมอะไรบ้างควบคุมสีควบคุมรูปแบบทำเป็นกลมๆไม่ได้นะเราไม่มีเป็นบาซิลิกันหรือว่าดูโมเราจะไม่มีนะครับเราก็จะมีอาคารที่มันเป็นทรงเหลี่ยมมีหลังคาคลุมมีการกำหนดเรื่องของวัสดุต่างๆหรือแม้กระทั่ง sizing นะครับหรือแม้กระทั่งความสูงของอาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของผังเมืองก็จะมีการ portray พวกเหล่านี้อยู่แล้วซึ่งก็แต่เรายังไม่พัฒนาถึงญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นก็จะมีเรื่องของโบนัสก็คือว่าพออยู่ยอมที่จะถอยอาคารเข้ามาเพื่อจะเปิด open space ได้อยู่ได้โบนัสเพิ่มสูงขึ้นอันนี้เรายังไม่มี advance ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายที่อยู่ในระดับที่เป็นแค่เทศบัญญัติก็ยังควบคุมแค่เรื่องสีเรื่องโซนเรื่องความสูงธรรมดาทั่วไปSo there's a couple issues here. One is just talking about his own personal background. He's actually, I'm not a conservationist, I'm not a preservationist. I'm actually an urban designer by background. So I didn't start off with the idea of like preserving the old city or conserving holding things in the past. Very much trained in the idea of building the new. But in the context of Chiang Mai, it's a city that's over 700 years old, and if you actually trace its roots back, it goes even beyond that. So you can't ignore that. It informs the entire context, and if you're going to do anything related to the community or the life of people, then you have to take that into consideration. So that must inform you have to be able to, like he was saying earlier, that if you have being able to use an old building for something new. As architect. As architecture, or having some new architecture, but that it incorporates the spirit of the old. Being able to preserve that essential element of Chiang Mai-ness, whether it's through a new form or reappropriating an old form. And so, in terms of the psyche of Chiang Mai people and this. And I think that kind of answers the question at some level. The psyche of Chiang Mai needs to be preserved in this way that, regardless of old or new, that there's a sort of continuity. That's the level of the architecture. And this is just at the architectural level. Okay. And then in terms of, if we're going to talk about, this is what is zoning, or urban zoning. So in terms of the actual physical preservation, there's already been some level of regulations passed, controlling things like color, height, shape of the building, the physical manifestations of the structures, not to the level of Japan, which has much more with the idea of being able to trade height for public open space. That type of thing has not yet to happen in Chiang Mai, but there's the beginnings of pushing towards being able to create an area that maintains the past but is still open to new things without being a fossil. And he mentioned about like there's all these pushes to try to make a creative city or to become like a sort of hub for innovation. IT, right? So that if you are able to build those things on a historical, authentic, and real foundation, then your chance of success is much higher. Well, yeah, maybe it's like we took Paris for example. I mean, you've got a very conservative core of the area of the city, but in a way, also you allow the new thing coming through, like in other forms or some new area.
So I think Chiang Mai also, like here in Niman is a very hip area, very open up that you can do anything that you like to. So I think the good city is to open up a rhythm of all together. In some area you can mix together. Some area very very old. We need to preserve that as a dignity of the city. So I think to me that's a good city. But of course, I mean, if you got a place like Las Vegas, and you really want to do something new, entertainment, that's another story. ยังถามได้อยู่ใช่ไหมคะไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ค่ะ Earlier Mr. Tsuneo, sorry, It's okay. you talk about the principle of urban design. I think that's about 7, right? So is that the principle for urban designs in general anywhere, or whether it is specific to Yokohama? The 7 principle of urban design that you talked earlier, right? I would like to know whether it is a general principle for urban designs anywhere. You mean in Japan? Anywhere in the world or in Japan, or whether it is specific design for Yokohama. Yes. This principle is maybe based on general urban design thinking in the world, but this is created by the own thinking about Yokohama urban design, So original one, I think. But now, before the question, the discussion about old and new and something like that, and also you asked me about the citizens' participation. And at that time, during the economic growth things, and also the city government have to lead to the develop the city. But now, Japanese economy is getting kind of down, and very aging society, and so now, city government it's difficult to lead the developing city now. So we have to engage the people to do by themselves more. So I couldn't show today, but we create a new design vision. New design vision Yokohama. This is the first vision of Yokohama. Yokohama's urban design history has already 50 years around, but this is the first vision. We would like to show the thinking of the urban design to share with the people, because only only the city government or division has this thinking, urban design. It's difficult to keep the quality, so we discussed about our history of the urban design and package the thinking and shows the people. And what is urban design? Yokohama's urban design is kind of like that. Usually people think the urban design has a very long distance from their life, because urban is too big. But we show their own citizens' life is connected with the city's rich, That is role of the urban design we saw. So, we would like to connect with each other, the city scale and citizen scale. And also we show the element of the urban. What urban is difficult, but not only space, also the activity and also mentality. Mentality is very familiar to the citizens. So what they feel, what they want to do, like that. And so we show some. We would like to share
I think should share. We share with kind of philosophy or and value of city. We show 5 value: creativity, intimacy, tolerance, and harmony, and relative significance. So we didn't show the concrete vision, only just show the kind of thinking. And also, we would like to them to imagine and create the new city view, new rich life by themselves. So we show this kind of sketch in a vision book. So people can sketch by themselves like this. So we show the example. Please imagine your life and draw here and like this and this. Like over there. Yes, yes. Please think about that. We would like to think together, So like there's a 3.5 million people in this Yokohama city. So we make this vision, and so if every people get this vision, maybe 3.5 million version vision, right? Not only one, I mean. So like that, Can I add a bit? Oh, you want to add? I want to add a bit, but there's another trend of urban design as well that try to welcome the public participation. So this means the urban design actually is not design; they just facilitate the ideas. So they go and ask people that what you like, and then some of them just draw something for you, and then urban design just adopt everything, mix together, and then create those plans based from the local people. So in a way, you can see the boundary that's very liquid between very concrete urban design as a designer, and also it's like facilitator. Yeah, that's right. เริ่มจากที่อาจารย์ถาม7 ข้อใช่ไหมครับ ที่ถามเรื่อง7 ข้อนั้นคือที่คำถามคือ7 ข้อนั้นมันเป็นเรียกว่าอะไรดีครับเป็นกฎหรือเป็นจริยาบรรณประมาณนี้หรือเปล่าในการที่จะทำออกแบบชุมชนทำ urban design โดยทั่วไปหรือเขาบอกว่าไม่ใช่ครับมันก็เป็นหลักคิดเป็นหลักคิดที่ใช้คือในการนี้ก็เป็นหลักคิดที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปใช้ประยุกต์ใช้กับการออกแบบชุมชนเฉพาะของโยโกฮาม่าแต่พูดถึงในนั้นก็มันจะมีมันทุกสิ่งอย่างเหมือนกับว่าเขาอยากจะเน้นว่ามันไม่ได้สำคัญที่สุดที่ด้านที่เป็นวัฒนธรรมที่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญที่สุดนี่คือในการที่จะหาจะเรียกว่าอะไรดีครับคือในการร่วมมือระหว่างในชุมชนแล้วก็กับคนที่เป็นนักออกแบบที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออย่างที่ขอดูสไลด์เมื่อกี้นะครับย้อนไปอันนี้ครับก็คือ daily life of resident ก็คือว่าชีวิตประจำวันของคนในชุมชนก็จะสร้างค่าให้กับเมืองโยโกฮาม่าแล้วก็ตัวเมืองโยโกฮาม่าเนี่ยต้องสร้างค่าให้กับชีวิตประจำวันของคนในชุมชนโยโกฮาม่านั่นเองคือมันก็ต้องเป็นเกิดความแลกเปลี่ยนกันระหว่างชุมชนและก็ตัวเมืองเพื่อที่จะแบบสร้างคุณค่ากันเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการหารือหรือว่ามีการcoordinate ในการคุยพบคุยกับคนในชุมชนคุยกับประชาชนคุยกับพลเมืองว่าอย่างที่เห็นภาพสเก็ตที่ปรากฏขึ้นมาเมื่อกี้เหมือนกับว่าเราทิ้งภาพสเก็ตไว้ให้กับคนในชุมชนว่านี่คือเมืองที่คุณอยู่แล้วเมืองในความฝันหรือในอนาคตของคุณที่อยากเห็นจะเป็นแบบไหนช่วยวาดให้เราเห็นหน่อยก็คือมันจะเป็นอีกแนวทางในการออกแบบชุมชนที่จะทำตัวดีไซเนอร์นั่นเองก็ต้องทำตัวเป็นแค่คนกลางเราจะเป็นคน negotiator ที่จะช่วยในการตกลงกันระหว่างทุกฝ่ายที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียกันตรงนี้ก็เอาไอเดียที่เสนอมาจากคนในชุมชนประกอบด้วยกับนโยบาย
กฎหมายอะไรต่างๆแล้วก็นักออกแบบก็เข้ามามีบทบาทในภายหลังประมาณนี้ใช่ไหมครับกับหรืออย่างที่คุณสุริยพูดนะครับว่าบางทีเราพอไปถามคนในชุมชนหรือsummarize ทุกอย่างแล้วเนี่ยจะพบว่า overall city quality มันมีอยู่เนี่ย5อย่างนะครับถ้ากลับมาหาประเด็นที่เราคุยกันวันนี้คือแล้ว heritage หายไปไหนถูกป่ะก็คือจริงๆแล้วบางทีบางเมืองเขาไม่จำเป็นต้องใช้ heritage เป็นส่วนหนึ่งของนั่นก็นำกลายเป็น context ไปนะแต่สิ่งที่เราต้องการคือ harmony creative narrative significant intimacy แล้วก็ tolerance แล้วก็ทางก็เลยพัฒนาต่อจากตรงนั้นว่าอะไรคือ creative อะไรคือ intimacy อะไรเลยซึ่งอันนี้คือคนที่ตั้งโจทย์ก็คือคนในชุมชนนั่นเอง Do we have any more questions ครับผมสนใจเรื่องของ space ครับเกี่ยวกับพวก art space อย่างเงี้ยอยากจะทราบว่าที่โยโกฮาม่าเนี่ยทางพื้นที่เนี่ยเขาให้ความสำคัญตรงนี้มากแค่ไหนแล้วก็ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ร่วมมากแค่ไหนครับอันนี้ถามถึงในโยโกฮาม่าใช่ครับเพราะว่าอยากได้ไอเดียเพื่อเชียงใหม่ So this question is about in Yokohama. He's really curious about space for art, using public or even I guess private space for how can you use space to create and you know how can you create space for art to happen and for the public to engage with art in ways that are maybe new or unique, or what's your experience with that? What kind of using public space for art and then how public space for maybe he is talking about the Teeraparbwong park or ช่วยขยาย ก็คือหมายถึงว่าอย่างในประเทศพัฒนาแล้วแต่ละที่เนี่ยก็จะมีที่เป็นสแควร์มีพื้นที่ที่แบบนำเสนอเกี่ยวกับ creative art space ในพื้นที่ได้เนี่ยที่สาธารณะต่างๆเนี่ยนะครับที่สแควร์อะไรเงี้ยเหมือนกับลานดูท่าแพเนี่ยครับคือประชาชนเนี่ยเขาสนใจพื้นที่ตรงนี้มากน้อยแค่ไหน So he's asking in Yokohama for the public space that there is already there that you've helped, or that the urban designers have helped create. How has that worked in terms of helping to create some space for art or for citizens to engage with art? Yeah, in the public space there's a lot of regulation and law, so I think it's difficult to use by kind of private activity and private sector. But as far as the Yokohama city government has a policy for the creative city, and the former mayor said Yokohama city should be the creative city and invest some budget to such a kind of space to create. And so at that time it was more easy to use. But now also Yokohama city faced the difficult situation because now the mayor she is not interested in such a using the public space. So I think we should create one is the institution, and also one is the private sectors. How can I say, organization kind of NPO, or so maybe if the mayor change. But if also NPO and such institution, there is such a organization and institution, maybe such activity can keep going on. So is it okay or? ก็เดี๋ยวสรุปย่อไปก่อนครับ ก็คือในการใช้พื้นที่ที่เป็นสาธารณะในเมืองโยโกฮาม่าเอาไปเพื่อที่จะเกิดเป็นพื้นที่สำหรับศิลปะ art space นะครับก็บอกว่าญี่ปุ่นเนื่องจากพื้นที่สาธารณะมีกฎหมายแล้วก็มีกฎอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะมันมีข้อจำกัดค่อนข้างมากในการที่ใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรมที่มันขึ้นอยู่กับภาคเอกชนแม้ว่าจะเป็นงานศิลปะหรืองานขายของหรืออะไรก็แล้วแต่กฎหมายก็จะเข้ามาเกี่ยว
ทำให้มันค่อนข้างลำบากในการที่จะกิจกรรมมากพอสมควรและอีกอย่างที่เกี่ยวข้องก็คือที่ลืมไม่ได้นี่คือบริบทการเมืองที่ในระดับชุมชนก็คือบอกว่าเมื่อก่อนเมืองโยโกฮาม่าเคยมีนายกเทศมนตรีที่ค่อนข้างสนับสนุนอยากจะให้เกิดให้เมืองโยโกฮาม่าเกิดเป็น creative city เป็นเมืองสร้างสรรค์ให้มีศิลปะให้มีการออกแบบให้มีอุตสาหกรรมcreative industry ต่างๆซึ่งตอนนั้นก็มีการสนับสนุนแล้วก็มีงบประมาณsupport กิจกรรมต่างๆแต่พอเปลี่ยนคือสมัยวาระของคนนี้หมดไปเปลี่ยนคนที่เป็นผู้นำจุดนี้เปลี่ยนคนที่เป็นนายกก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับนโยบายหรือการที่จะใช้งบประมาณในจุดนี้ support นั้นก็หายไปแล้วก็ส่งผลกระทบแน่นอนต่อการใช้พื้นที่สำหรับอาร์ตแบบเชิงสาธารณะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเสนอกันแนะนำก็คืออาจจะต้องมีการตั้งลักษณะเป็นมูลนิธิหรือเป็น NGO ภาคประชาสังคมต้องเข้ามามีบทบาทจุดนี้เพราะในเมื่อไม่มีองค์กรใดที่จะช่วยผลักดันจุดนี้อย่างที่เห็นถ้ารัฐบาลเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนงบประมาณหายไปก็พื้นที่ที่เราเคยสามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้ในการจัดศิลปะกิจกรรมต่างๆประเภทนี้มันหายไปเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีองค์กรที่จะช่วยผลักดันจุดนี้ที่จะร่วมมือหลายๆคนที่เกี่ยวข้องในจุดนี้อย่างเป็นศิลปินคนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นดีไซเนอร์อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาแนะนำเลยแล้วก็เห็นค่อนข้างชัดเจนในเมืองของโยโกฮาม่าแล้วก็เกี่ยวกับบริบทเรื่องเศรษฐกิจอะไรด้วยที่บอกว่าบางครั้งเศรษฐกิจมันมีช่วงที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่ค่อยดีมันก็ส่งผลกระทบแน่นอนต่อเรื่องงบประมาณของระดับชาติระดับเมืองก็มีแล้วก็แน่นอนเกี่ยวกับในภาคประชาชนนี้ความร่วมมือค่อนข้างจะดีนะครับในภาคประชาชนเนี่ยครับกับเรื่องของศิลปะต่างๆเนี่ย Is there good public participation with public art projects? Are regular people quite interested? Do they participate in Yokohama? What do you mean? Festival? Or เชิงคือหมายความว่าอย่างผมเนี่ยสมมติเป็นนักดนตรีใช่ไหมครับผมไปมีลานกว้างๆเล่นเตะกดหนวกเลยอะไรอย่างเงี้ยประชาชนเท่าที่เราจะสังเกตเนี่ยเขาชื่นชอบอะไรพวกนี้ไหมเลยง่ายๆคือไม่ต้องแบบมีการอีเวนต์อะไรใหญ่ๆก็ได้ครับ Or anything even from like public music performance or it could be a festival or it could be even something as simple as someone just showing up and playing an instrument and singing. What's the response and what's the level of engagement? Do people enjoy it or? There's a lot. I think the big festival, for example, the Art Triennale Yokohama, and that is one of the role is creating new such a system and also open the space for the ordinary people. And also, usually like some small event happen in public space organized by the city government. And maybe people can join. And because now using the public space is one of the very big theme of maybe in the world too, in Japan. Because the national government said to each municipal to use the public space not for culture, unfortunately, for earn the money to keep the public space maintenance, So each city government have to think about that too, how to use the public space. And so now in Yokohama, already we have a policy for a creative city. So we are trying to use the public space for art and culture now. And so using the public space needs such a political things and system by the government. And also, comparing with Fukuoka, Fukuoka has a very strong power in the private sector, like me, because I didn't get any budget from the city government for making such a renovation project. And not only me, there's a lot of such activity in Fukuoka.
So private sector in Fukuoka has always have an idea to use, an idea to create a new culture and add something. But unfortunately, Fukuoka city government don't have any idea about that. So unbalanced. Yokohama city government has the idea, but Fukuoka city government doesn't have idea, and Yokohama private activity is little weak and Fukuoka's one strong. So it's difficult. But if there is both power, maybe using public space make good value for the city, I think. But what about if it's informal though? If people just using public space for playing music or doing some type of maybe they can apply something, apply paper to something, only one or 2 days on the road or park, and also hold the big festival by the city government. Maybe call the people to join. ก็พูดถึงในการใช้พื้นที่สาธารณะในการจัดงานอะไรต่างๆที่เป็นศิลปะมันก็มีเกิดขึ้นแต่มันต้องมีการขออนุญาตล่วงหน้าอะไรเงี้ยแม้ว่าจะเป็นเล็กน้อยในระดับเป็น performer ศิลปินเดียวหรือจะเป็นงานเป็นอีเวนต์ใหญ่อย่างที่บอกโยโกฮาม่าก็สนับสนุนให้เกิดมีทริแอนนาเล่งานใหญ่ระดับเมืองทั้งเมืองโยโกฮาม่าจัดขึ้นมาทุก3 ปีแต่ก็มันก็มีความแตกต่างที่จะเกิดขึ้นระหว่างแต่ละภูมิภาคเหมือนกันเขาบอกว่าเขามีประสบการณ์ทำงานที่ฟุกุโอกะด้วยแล้วก็ทางเมืองฟุกุโอกะถ้าถามว่าทางรัฐบาลทางเทศบาลเขาสนับสนุนไหมไม่เท่าไหร่แต่ตรงข้ามนั้นภาคเอกชนค่อนข้างสนับสนุนแล้วก็ในแง่การเงินแล้วก็ในแง่การอนุญาตให้จัดกิจกรรมต่างๆอะไรขึ้นมาด้วยก็เขาบอกว่ามันน่าจะหาจุดที่มันระหว่างสองขั้วนี้ให้ได้มันจะเกิดสมดุลหรือบาลานซ์ที่ดีที่สุดเลยแต่ก็ในการใช้พื้นที่เพื่ออาร์ตก็ทำมาเกินศิลปะในแง่ต่างๆนี่ก็มีแน่นอนแต่ก็มันจะเป็นไปตามคอนเท็กซ์ของญี่ปุ่นที่มันต้องมีการขออนุญาตที่ต้องเดินเรื่องต้องมียื่นเอกสารแล้วก็ต้องอะไรทั้งหลายแล้วก็ต้องแน่นอนต้องเป็นไปตามกฎอะไรที่เขาตั้งขึ้นมาเลยครับน่าสนใจนะเพราะว่าผมว่ามันเป็นเรื่องตลกดีคือเขาแชร์ที่ว่าอย่างตอนนี้ในยุโรปเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเอาเปียโนไปตั้งไว้ตามสถานีใครอยากจะเล่นก็เล่นได้เลยไงคือไม่ต้องขอนะครับคือกลายเป็นว่าไอ้ musical instrument กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างให้เกิด public space เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ในขณะเดียวกันเมืองในปีนังในจอร์จทาวน์เนี่ยกราฟฟิตี้อะครับที่มันเคยเป็น pirate art เนี่ยมันกลับกลายเป็นจุดขายของคนที่ต้องไปถ่ายรูปตลอดเวลากลายเป็นว่ารัฐบาลต้องให้เงินพวก pirate art ไปทำไปพ่นให้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จัดเป็นเฟสติวัลขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นความรักมั่นกันระหว่าง formal กับ informal So he's saying that this is very interesting. We're talking about it seems that in Japan there's a kind of very formal system for asking for permission and getting official documents and stuff, but whereas in Europe it seems very informal with street performers and musicians and magic performers and people painting just sort of set up on the side of the road or at train stations or piano, whatever. And so in a lot of what Ajahn Komson is saying is that in a lot of these things, these informal art things have become a very important part of the cultural value of the city. And so, for example, looking at Penang in Malaysia, where they've taken, what was long seen as a public nuisance graffiti, and they've turned it into this really huge part of their draw as a tourist destination. And so I think that's kind of another interesting part of the question, is using public space for art and how that's going to affect the life of the city. And the money's come from. And the money. To make it. Are there any more questions? If not. Okay. Okay. ก็โอเคครับคือคิดว่าทุกคนก็น่าจะได้รับรู้กันแล้วนะว่าทางญี่ปุ่นในโยโกฮาม่าเองเมืองใหม่เนี่ยเขาคิดยังไงในการวางแผนและก็สัมพันธ์ระหว่างเมือง
คนนะและในการการของทางเชียงใหม่เราเองเนี่ยสิ่งที่เรากำลังผลักดันอยู่เนี่ยมันจะกลับมาเป็นตัวของเราในบ้านนะซึ่งก็ใครจะถามกันก็มาเลยหมดแล้วแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับที่อาจารย์สารพีสอนรามให้เราที่กำลังติดงานยุ่งมากแล้วก็คุณโนดาที่กำลังในไทยคุณโนดาที่แบ่งเวลาจากการเที่ยวกับครอบครัวมาช่วยดูแลให้เราวันนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเช่นกันครับที่มาร่วมกันในวันนี้ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราคุยกันช่วงท้ายหลังปิดการแสดงก็ได้ครับผมขอบคุณมากครับ Thank you everyone. Thanks everyone for coming out. Thanks especially to Noda Komson who's given us this time, this very busy moment, and especially Noda-san who's taking time off from his family vacation to help do this talk. And then thank you, of course, everyone for giving us your time to come join us today. Thank you. Andrew, sorry. Thank you. All right, thank you. Yeah, so I'm sure we'll do pretty easy to. It's wonderful. I give them a